ชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถ
โสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
านมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุท
จะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวั
พโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ รู้ทดสอบดังไหม นพรัตน์ ไม่ข้างในทำไม่ดัง สาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธ โลหนึ่งสอง พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง อันนี้อะไรครับ สีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมิ เสียงยังเบา นะโม เสียงเบา พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธั ญาติ ม โยม มา พร้อมหรือยัง พุ ได้ ท เว โธ ลาแล้ว ธั นะ มโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
มานีนพรัตน์สีสาหัสาสุธรรมา กับ พุ พระ ท ไหว้ โธ พระพุทธ ธัมโมสังโฆ อิมินาสการเรนะ พุทโธนะ พุทธังอภิปูชยามะ ธรรมบูชา อิมินาสการเรนะ บูชาธัมมังอภิปูชยามะ รังวันตัง อิมินาสการเรนะ สมหาเดรัง สังฆังอภิปูชยามะ วันทามิตุระโต อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา มิกาตุโย พุทธังภควันตังอภิวาท มิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเช สวากขาโตภควตาธัมโม พุทธายะพระ ธัมมังนัมสสามิ รัตนายะ กราบครับ มานีนพรัตน์ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุธรรมาพุทโธธัมโม สังฆังนัมมามิ ยะถาพุทโธนะ อ่ะ พุทธะ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีดังวิโสทะเย สาธุ มีป
ติ ยะถาภู วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายะปริตังภูตมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายะปริตังภูตมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกวินาศายะปริตังภูตมังครัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิยถาปิเสลาวิปุลานาภังอาหาจะปาปัตตาสมันดาอนุปลิยายยวงเนปวเทนตาจตุติสาเอวังจลาจมันจุจติวานตันติปานิโนคาติเยพรามเนเวเสสวเทจันทาลปุปุเสนเกณติปลิวาเทติสัพพเมวาภิมันตันตินันตันทหาเทนังภวมินรธานังนาปาติยานาจาภิมันตโยเทนะสักกาเชตุงทะเนนวาตัสมาหิปาติโตปวโสสัมปัสสังอาธรรมัตถโนพุทเทธรรมเมจะสะเกจติโลสัทธานิเวสเยโยธรรมชาลิกาเยนวาจายะอุตเจตสาอิเทวนาปสังสันติเพชสะเกปมวนดันติยาสสัตตาตถาคตยอจลาตุปฏิติตาสีลัญจยาทักกัลยานังอริยการตังปสังสิทังสังเขปสัตวายาจติอุจุปัวตันจตาชนังอัตลิตตัวติตังอาหุอโมคันตาจชีวิตังตัสมาสัทธัญญสีลังจะปัสสะธาธรรมทัจจนังอนุโยเตตเมตาวิสรังโพธานัสสนันติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานาอนุปาทาวาตถาคตานาติตาวสัทธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตวะอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตวะอภิสัมเมตวะอาเจปฏิเทเสติปัญญเปยติปัสสะเปยติวิวรติวิภัชติอุตตานิกรวติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอ
นุปาทาวาตถาคตานังติตาวจาตาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาจัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคตวะอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาเจกติเทเสยติปัญญเปยติปัญญเปยติวิวรติวิปัจจติโอตานิอโลติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาวจาตาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราธรรมอนัตตาติอิธรรมวัวจะภควาอันธรรมนาเตภิกขุภควะโตภาติตาอภินันตุติอติตังนานวังกมัยนาอติกังเขอนาคตังยัตติตัมปะหินันนาอาบันดันจะอนังกันตังปัจจุบันนาตโยธรรมังตันตวิปันติอาจังอิลังอาจาปุปังตังวิธามนุโภหะเยอาเทวเกจมันตัมปังโกญจัญญามลนาสุเวนะหิโนจังกลันเตยนะมหาเสเนยนะมาจุนาเอวังวิหาลิมาตาปิงอหัวลาธรรมตันติตังเวปัดเดียงกัลลาตัวติสันตัวอาจิอเตยมุนีติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตโลปุริสธรรมจารติสาอาเทวมนุจานังพุทโธภควาติสวะอาตัวภควตาธรรมโมจันเทติโกวะอาคาลิโกวะเอหิปัสสิโกวะโอวะปนัญญิโกวะปัจจตาเวทิตาโพวินโยเหตุสุมปันติปันโนวะภควโตอาวะกสังโฆวะอุจุปฏิปันโนวะภควโตจาวะกสังโฆวะยายปฏิปันโนวะภควโตอาวะกสังโฆวะจามิจิปฏิปันโนวะภควโตอาวะกสังโฆวะยติตังจาตาลิปุริจโยคานิอัตตปุริสโภคลาเอสภควโตอาวะกสังโฆวะอาหุนายโยวะปาหุนายโยวะตาปินายโยวะอัญจลิกะลนิโยวะอนุตตลาปุญญเกตังโลกัสสาติภาหุงสหัสสมพิเนมิตสาวุตันตาปิมยังกลังอุติตะโคลัสเสนมาลังทานาทิตามวิตินาจิตวามุนินโดตันเตทัสสะภวตุเตจยมาอลานิมาลาติเลกมปิโยจิตสามลาติงโหลาปนาลวะกมากมตาตยาอังกันติสุทันจวิตินาจิตวามุนินโดตันเตจัสสะภวตุเตจยมาอลานินาลากิเลงกัจวลังอติมาทพุตังดาวากิจากรรมจเนวสุตารุนันตังเมตตัมบุเสกวิธินาจิตวาโอนินโดตันเตจัตตาภวตุเตไยมังกลานิโอเกนกากรรมติหานัสุตารุนันตังดาวันติโยจนะปะทังกุลิมานวันตังเอเตปิจังกัตตมันโนจิตวาโอนินโดนันเตจัตตาภวตุเตไยมังกลานิกัตตวานกาตมุตตลา
เอวกาปิเนยาจินจายตัวตวจนะธนกายมัจเจสันเตนะสวมวิตินาจิตวะโอเนนโดดันเตจัสสาภวตุเตตยมังกลานิสัจจังวิหายมติสาตะกวาตะเกตุงวาตาปิโลปิตมนังอธิอาตะบัวตังปัญญาปฏิปัจจลิโตทิตวามุนินโทตันเตทัสสะภวตุเตจยมังกลานินันทวปนันตพุทธคังวิพุทธังมหิเตโอนเตยนะเตระพุทธเคนันธมาขยันโตอิโทมเตสวิตินาจิตวาโอเนนโทตันเตจัสสะภวตุเตเอยมังกลานิโทคาหเทติพุทธเคนะสุทาปหัตถังธัมมาวิสวัติจุติเมติภกามิธานังญาณคเตนะวิตินาจิตวาโอเนนโทตันเตจัสสะภวตุเตเอยมังกลานิเอตาปิพุทธจยมังกลาอัตตคาตาโยวะสนวตินาติเนสรเตมะทันติหิตวะนันเนกวิวิธานิจุปะทวานิโมกขังสุขาอธิกมายนะโลวะสัพพัญโยอัมภวตุสัพพมังกลังลาอันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสวัสดีภวันตุเตยภวตุสัพพมังกลังลาอันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาสวัสดีภวันตุเตยภวตุสัพพมังกลังลาอันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสวัสดีวันตุเตพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิตุระโตพระสงฆ์ อาหังวันทา สว มิ ดมนต์เสร็จแล้ววันนี้ทำบุญเพื่อ อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมิ ครบ7 วันวันนี้ พุทธายะ เป็นลูกแม่อุ้ย พ ทอ ระ ง พุทธไตรรัตนญาณ อาพันธ์อาภัย นีนพรัต ไหน น์ ล่ะ สีสาหัสสุสัมมา สีกัน พุ ทุก ทโธธัมโม สมัย สั ก่อน ง ยัง โฆ เจ็บใครได้ ยะ ป่วย ถา ไม่ว่า พุ กัน ท ทุกวัน โธ นะ นะพุทธ เข้าจังหวะวันเกิดตุ๊ก ธรรมบู ตุ๊กก็เลยไปไหนไม่ได้ไม่ไป บูชาอาทิ เสียวันที่4 เมษายน รังวันตัง สีตู้กับปืนมาคนทำสีมาที่4 ที่ 5 ที่ 6 วันเกิดเกิดเขาวันเกิดตู้ต่อไปที่6 เมษายนจะมาทำบุญด้วยกันคำนี้เนี่ยจะมาฝากลูกสาวคนมาทำงานที่วัดเปิดมาได้ห่วงอีกว่า นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมา สวด นี มน น ต์แรง พ ไปจะ รัตน์ 3 เดือนใช่ สี ไหมลูก สาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ แต่ก่อนเนี่ยนานเขามีกำหนดให้ พุทโธนะ พรรษาหลังๆเนี่ยตัวน้อยเขาก็มอเตอร์ไซค์จะไปเปิด มาบูชาสังฆบูชา มันเจ็บมันปวดมาเมื่อยวันนี้ก็ได้นำคณะสงฆ์งดวัน3 วันลงสวดมนต์ให้นางสามี วันทามิตุระ
พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่วัดหมอนพญานาคทุกคนและไม่ท้องนะเจ้าหน้าที่วัด40 กว่าคนทำบุญเรื่องนั้นอาหารอยู่ในโรงนะไก่อาหารที่นี่ลงมาต้นจับในต้น มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธ ว่าไก่เอาลงมาต้น สัมโฆ นั่นของ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วเขาจะถวายพระไตรเนาะ ปานังวารังวันตังสีวา อาจารย์วัชระเตรียมพระไตรไว้ เทรัง ไปท้องขึ้นถวายพระไตรลูกหลานไม่คุยมา อาหังวัน ไตรวางไว้หน้าคนถอดให้โยม ตาหังวันตามิสัพพโสพุท คณะญาติโยมที่เป็นญาติขึ้นมาหมดเลยขึ้นมาหมดเลย นะ ถอด โม พระไตร พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ ได้ยืนพร้อมกัน นีนพรัตน์ ลากไป สี ด้วย สาหัสสะสุธรร ว่า มา ไก่เอาปัจจัยวางไว้ตรง ธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ บางคนว่าใครได้กินลาบจิ้นก่อนเสียชีวิตลาบจิ้นแดงจัด สังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสี ไปยืนวัดยืนนานๆทุกเจ้า มหาเถ แม่ไม่ท้องเป็นหัวเลยญาติโยมที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติต่อแถวยาวไปถึงลูกที่10 มีกาตุโย ยืนฟังไหว้จะยืนพร้อมกัน สัพพโส เดี๋ยวเขาถอดพระไตรพร้อมกัน มาสังฆปูเช วัดหม่อนพญานาค นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตัง โยมพร้อมหรือยังเอาจับผ้าขึ้นเอายกผ้าขึ้นเอายกผ้าขึ้นแล้วว่าตามนะยกขึ้นมาว่าตามนามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาเอาวางผ้าลงบนภูษาวางลงวางยาวอีกข้างหนึ่งนะโมพุทธายะ พนมมือไว้พนมมือไว้ ไตรรัตนญาณมานี อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรั นั่ ง งข้างล่าง อาหังวันทา จะได้กรวดน้ำรับพร อาหังวันทามิกา ลงทั้งคุณก็ได้นะ อาหัง ได้เลย วันทามิ เดินลงเลย สัพพโส
พุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมิ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศี ยะ สา ภาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังอุปกปปติอิชิตังปัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา เอติโย วิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตยมภวัตวันตรายโยสุขีธิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริตันเนจังวุฒาปจายโนจัตตารวธรรมวัฏตันติอายุวันโนสุขังอารังยัญจักโขตาคินาเทนาสังฆามิสุปฏิอิตาเทกราตังอิตายาสัทธานัสวะอุปกาปฏิสวะยาติธรรมโมจักยานิทาสิโตเปตานัปวชาจักขตาอุลาลาภัลลาสัพพิกขวนมโนปะเทนะตุมเหหิปุญญังปสุตาอนาปกันติจยเสติตนังลาภาสวัสดิมกยังสุขังพลังสิริอายุจวัตตวะจัพพพังวัฏเทจัยสวาตตวะสาจะอายุวจะชีวสิทธิภวะตุเตยมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาสวัสดิภวันตุเตยมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาสวัสดิภวันตุเตยมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาสวัสดิภวันตุเตอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ สีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณม
มานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรัง ป้าไม่ อา เป็น หังวันทามิทุระโต นางขมีมาชอบหลงเจ้าหน้าที่เราอยู่ด้านล่างตรงบันได ตุโยตาหังวันทามิสัพพโส เก็บไว้ พุทธา เราเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว สังฆาปูเชมิ ชาตินี้นะ นะโมพุทธา แต่ถ้าจะเกิดใหม่ก็ได้บุญแล้วนะนั้นเกิดไม่เป็นมนุษย์ต้องสร้างบุญให้เยอะ มานีนพ ๆ รัตน์ แม่นะ ศีสาหัสสะสุธัมมา หนุ่ พุ ม ทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ ญาติโยม บูชา ที่เป็นญาติของนางขมีมาถ่ายรูป นังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต เจ้าหน้าที่เรายังมีพลังให้กำลังใจกันคนเราจะเห็นใจกันก็ต่อเมื่อเรามีความทุกข์เนี่ยนะทุกข์เพราะความพัดพลาดอันไปนั่งข้างหน้าหนนเอาหลวงพ่อไปถ่ายข้างหน้านั่งข้างล่างเลยหลวงพี่ไปชั้นเพศนะพนมไพร ธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ นั่งข้างล่าง บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ส่วนญาติโยมที่มาเที่ยววัดม่อนพญานาคก็เจริญพรตามอัธยาศัยได้ในช่วงวันมหาสงกรานต์ก็จะมีการสวดพระอภิธรรมท่านใดที่จะมาร่วมญาติพี่น้องท่านใดเสียชีวิตในการที่จะเอามาทำบุญที่วัดจะมีการสวดพระอภิธรรมทุกวันในเวลา 10 โมงตรงตั้งแต่วันที่ 13, 14, 15 10 โมงเช้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกแล้วเราพนมมือโยมพนมมือ สาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหัง ก็ วั ไป น ป ทา ฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้เจ้าหน้าที่ไป อาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ เจริญพรสวัสดีญาติโยมญาติโยมท่านใดที่อยู่ในถ้ำภาวนาโพธิญาณและยังไม่ได้รับของที่ระลึกจากหลวงพ่อพระครูวิรัชชินวีและหลวงพ่อพระครูไทยให้ขึ้นมารับได้ที่ถ้ำภาวนาโพธิญาณหรือว่าท่านใดที่อยู่ในถ้ำภาวนาโพธิญาณแล้วก็ให้ต่อแถวเดินขึ้นมารับของที่ระลึกได้เลยนะโยม บูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
ฆบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะครับวันนี้ท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์หรือพระครูไทยนะครับได้มาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับขึ้นมาเลยนะครับมารับฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากท่านใดอยากจะร่วมบุญนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้เลยนะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เราไปใช้ในการนะครับซ่อมแซมศาลถาวรวัตถุนะครับที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาปัจจัยเราใส่ด้านหลังนี้เลยนะครับตรงบันไดใครมาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกท่านสามารถมารับได้เลยครับอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิต่อเป็นแถวเลยนะครับต่อเป็นแถวขึ้นมาเลยนะครับขอเป็นอนุญาตฝั่งเดียวนะครับมิกาตุโยตาหังวันทามิพอขึ้นทางโน้นลงฝั่งนี้นะครับลงฝั่งนี้พุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะท่านใดนะครับที่ยังไม่รับของที่ระลึกนะครับขึ้นมาได้เลยนะครับวันนี้พระครูไทยท่านเมตตานะครับแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านท่านสามารถขึ้นมารับได้ที่ถ้ำภาวนาโพธิญาณนะครับขึ้นมาได้เลยนะครับรับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญกับทางวัดก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกบริเวณบันไดได้นะครับปัจจัยเหล่านี้เราร่วมทำบุญถวายพระตาหารพระภิกษุสามเณรของทางวัดด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้เป็นต้นพระป่านั้นจะเป็นพระป่าที่สร้างพระอุโบสถวันนี้เราโชคดีนะครับเรามาเที่ยววัดป่าพุทธเชษวงศารามเรามีโอกาสได้สร้างพระอุโบสถของทางวัดนะครับวัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถถาวรมีแค่พระอุโบสถจำลองที่ใช้ในการประกอบศาสนพิธีนะครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถขึ้นมานะครับร่วมสร้างพระอุโบสถได้ที่บริเวณในถ้ำภาวนาโพธิญาณนะครับที่ต้นพระป่าหรือไปทำบุญกระเบื้องพระอุโบสถทำบุญกระเบื้องพระอุโบสถนะครับที่บริเวณที่เครื่องจำหน่ายเครื่องสักการะมาเลยครับขึ้นมาทางเดียวนะครับแถวเดียวนะครับขึ้นทางด้านซ้ายลงทางด้านขวาอย่าย้อนสอนครับขึ้นมาแล้วลงทางด้านนี้เลยนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่วันนี้พระครูไทยท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านมาแล้วนะครับวันนี้เป็นโอกาสของท่านนะครับพระอุโบสถที่ท่านร่วมสร้างนี้นะครับทุกๆวัดถ้าท่านไปท่านไม่ค่อยได้มีโอกาสสร้างนะครับวันนี้เป็นวันส่งท้ายนะครับใกล้ส่งท้ายปีเก่าของไทยนะครับใกล้ส่งท้ายปีเก่าของไทยและเตรียมขึ้นศักราชใหม่นะครับในวันมหาสงกรานต์ท่านมาวันนี้ท่านมีโอกาสท่านโชคดีที่ได้ร่วมสร้างพระอุโบสถกับทางวัดนะครับนำปัจจัยปักที่ต้นพระป่าได้วัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถกำลังดำเนินการสร้างบริเวณที่จอดรถอยู่ด้านหน้าเป็นอุโบสถขนาดใหญ่นะครับ2 ชั้นทรงล้านนาท่านสามารถร่วมบุญสร้างได้นะครับท่านไปที่อื่นท่านไม่ค่อยมีโอกาสนะครับมาที่นี่ท่านมีโอกาสได้สร้างถามว่าทำไมไม่มีโอกาสได้สร้างเพราะว่าไปทุกๆวัดเขามีพระอุโบสถอยู่แล้วท่านไม่ก็มีโอกาสสร้างท่านได้แค่ไปทะนุบำรุงนะครับแล้วก็ซ่อมแซมพระอุโบสถหลังนั้นแต่ที่นี่ท่านได้สร้างด้วยปัจจัยของท่านเลยนะครับส่วนขันโตกที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้านั้นนะครับท่านสามารถร่วมบุญกับพระครูไทยได้นะครับพระอาจารย์ได้ท่านนำปัจจัยเหล่านี้ไปใช้ในการถวายพระตาหารพระภิกษุสามเณรและขณะนี้ทางวัดมีการบรรพชานะครับพระภิกษุสามเณรจำนวน108 รูปอยู่นะครับท่านสามารถร่วมบุญได้นะครับใครอยากสร้างพระอุโบสถนำปัจจัยปักที่ต้นพระป่าได้เลยนะครับหรือจะออกไปทำบุญสร้างกระเบื้องไปทำบุญนะครับพระกระเบื้องพระอุโบสถได้ที่ด้านนอกนะครับในราคาแผ่นละ100 บาทที่บริเวณซุ้มจำหน่ายเครื่องสักการะมาวันนี้ท่านโชคดีแล้วนะครับขึ้นมารับเลยนะครับของที่ระลึกทุกท่านขึ้นมาเลยนะครับเวลามีจำกัดนะครับใครได้ยินเสียงนี้แล้วมาเลยนะครับสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยสำหรับทุกท่านที่ร่วมทำบุญนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนะตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับก่อนจะใส่นะครับองค์ด้านหน้าท่านคือหลวงพ่อสมปรารถนานะครับพระประธานที่อยู่ในถ้ำนี้ท่านตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับเพราะว่าขอพรได้1 ข้อคนที่มาที่นี่แล้วเขามาแล้วเขามาอีกเขาไม่ได้มาเพียงครั้งเดียวเพราะว่าเขาสมปรารถนาในสิ่งที่เขามุ่งหวังนะครับท่านร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้ถวายพระตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้นะครับโดยนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกด้านหน้านี้มารับของที่ระลึกได้นะครับทุกท่านรับฟรีเลยครับขึ้นมาเลยครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพระอาจารย์ก็จะไปฉันแล้วท่านตอนนี้มีโอกาสขึ้นมาก่อนเลยนะครับมาแล้วมาที่วัดป่าพุทธชินวงศารามท่านเข้ามาที่ถ้ำภาวนาโพธิญาณนะครับมารับของที่ระลึกด้านบนนี้ต่อแถวขึ้นมาเลยครับมานีโลกรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังฆใครมาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะครับมารับได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปด้านหน้าตรงพระครูได้นะครับถ่ายได้เลยนะครับอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังท่านที่ได้ยินเสียงนี้นะครับมาแล้วขึ้นมาบนถ้ำภาวนาโพธิญาณนะครับถ้าอยู่ด้านล่างของถ้ำขึ้นมาตรงด้านหลังพระอุปคุตท่านจะเจอถ้ำภาวนาโพธิญาณอยู่ด้านบนท่านเดินตรงขึ้นมาเลยตรงบริเวณบันไดนะครับบริเวณหน้าองค์พระประธานหลวงพ่อสมปรารถนาตรงนี้ท่านพระครูไทยหรือพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์วันนี้ท่านเมตตามาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับท่านขึ้นมาได้เลยนะครับรับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากท่านใดอยากจะร่วมบุญก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกบริเวณหน้าบันไดได้
หรืออยากจะทำบุญสร้างพระอุโบสถก็เพียงแต่นำปัจจัยไปปักที่ต้นพระป่าได้ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับที่อยู่บริเวณบันไดจะนำไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรเพราะปกติพระที่นี่ก็มีมากกว่า20รูปอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงนี้มีการบวชภาคฤดูร้อนบรรพชาภาคฤดูร้อนนะครับมีพระเนรเป็นจำนวนมากท่านสามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับช่วงนี้ใครได้ยินเสียงนี้แล้วขึ้นมาเลยนะครับก่อนจะหมดเวลานะครับเวลามีน้อยช่วงนี้พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านขึ้นมาเลยครับร่วมทำบุญพระอุโบสถร่วมทำบุญภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะ เดี๋ยวนะครับรอแป๊บครับขึ้นมาเลยนะครับ มาแล้วขึ้นมาเลยนะครับ ต่อแถวนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ร่วมพัฒหารนะครับสร้างพระอุโบสถด้านนี้นะครับที่ต้นพระป่านะครับ เพราะว่าท่านมาที่ไปที่วัดอื่นเนี่ยท่านไม่ได้สร้างนะครับ มาที่วัดนี้ท่านได้สร้างเพราะอะไรครับวัดอื่นเขามีพระอุโบสถอยู่แล้ว ท่านก็เข้าไปได้แค่บูรณะและปฏิสังขรณ์แต่ที่นี่ท่านสร้างด้วยปัจจัยของท่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมีโอกาสแล้วนะครับคุณยายไม่ต้องนั่งนะครับยืนเอานะครับยืนเลยนะครับไม่ต้องไปเอาก็ยืนคุณยายมานีนกกระรัตสีสามาสาต่อแถวขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยครับพุทโธธัมโมสังโฆ คุณยายนั่งก่อนครับยะถาพุทโมนะใครได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ เวลาก่อน11 โมงนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านไปฉันเพลเรามีเวลาน้อยนะครับวันนี้ท่านพระครูไทยท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านท่านมาแล้วที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาบนถ้ำภาวนาโพธิญาณเลยครับยืนเลยครับยายไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อยมาแล้วต่อแถวเลยนะครับรับของที่ระลึกวันนี้พิเศษครับไม่เหมือนทุกๆวันของที่ระลึกก็มีจำนวนจำกัดนะครับท่านมีโอกาสวันนี้ท่านโชคดีนะครับร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้โดยการนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกบริเวณด้านหน้าบันไดนะครับหรือทำบุญต้นพระป่านะครับพระป่านี้เป็นการสร้างพระอุโบสถของทางวัดวัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถถาวรนะครับกำลังดำเนินการสร้างอยู่บริเวณลานจอดรถด้านหน้าเลยครับเข้ามาปากตรงบริเวณป้ายจะเห็นว่าด้านขวามือนั้นจะมีลานที่ว่างอยู่ขณะนี้นะครับเราตอกเสาเข็มไปแล้ว336ต้นนะครับรอที่จะทำฐานรากต่อนะครับอีกช่วงหนึ่งพระครูท่านพระอาจารย์ก็จะเปิดเริ่มทำการก่อสร้างต่อนะครับในช่วงนี้หยุดทำการก่อสร้างในช่วงเทศกาลเราใช้บริเวณตรงนั้นเป็นลานที่จอดรถอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถร่วมบุญสร้างพระอุโบสถกับทางวัดได้โดยนำปัจจัยปักที่ต้นพระป่าหรือท่านอยากจะร่วมถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรกับทางวัดก็เพียงแต่นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกนี้ได้นะครับท่านมาแล้วขึ้นมารับของที่ระลึกได้นะครับรับฟรีครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับซึ่งทุกๆวันไม่ได้แจกแบบนี้นะครับวันนี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับกับสายสิญจน์นะครับท่านมาแล้วท่านโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้มารับของที่ระลึกได้ขึ้นมาเลยครับได้ยินเสียงนี้แล้วมาเลยนะครับเวลาตอนนี้เหลืออีกไม่มากแล้ววันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมใครมาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกมาใหม่มาเลยนะครับมาต่อแถวครับรับของที่ระลึกกับพระครูไทยหรือพระครูอาภิเษกชินวงศ์วันนี้ท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับเนื่องในเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับช่วงนี้อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันมหาสงกรานต์แล้วนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มนะครับแล้วท่าน
ท่านที่สามารถมาอยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถเดินทางมาร่วมวันมหาสงกรานต์กับทางวัดเนี่ยนะครับ ในวันที่ 14 นะครับจะมีการส่งน้ำพระนะครับ พระสามเณรพระภิกษุสามเณรที่นี่100 กว่ารูปครับ แล้ววันพรุ่งนี้เชิญนะครับใครอยู่ใกล้ๆมีการตักบาตรในช่วงตอนเช้านะครับตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ เฉพาะพระบวชใหม่ก็108 รูปนะครับพระเก่าอีกเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถร่วมเดินทางมาได้นะครับ ก็มาเลยนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้า 7 โมงนะครับ มาร่วมตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรของทางวัด แล้วก็วันนี้มารับของที่ระลึกได้นะครับใครมาใหม่มาเลยนะครับ รับของที่ระลึกวันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตาลงมาแจกของเองเลยนะครับยืนก็ได้นะครับไม่ต้องนั่งก็ได้นะครับแถวยาวแล้วข้างหน้านี่ตรงไปไม่ต้องนั่งแล้วนะครับยืนเลยนะครับเพราะแถวยาวใครที่มาใหม่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะครับ ต่อแถวเลยครับ ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านไปฉันนะครับฉะนั้นใครอยากร่วมทำบุญต้นผ้าป่านะครับผ้าป่านี้เป็นอะไรเป็นพระอุโบสถนะครับ สร้างพระอุโบสถของทางวัด ซึ่งขณะนี้พระอุโบสถนั้นได้ต่อเสาเข็มไปแล้ว336 ต้นกำลังรอจะเปิดหน้าดินขึ้นมาใหม่นะครับทำฐานรากต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เป็นเทศกาลพระอาจารย์ท่านก็ปิดหน้าดินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากวันสงกรานต์นี้แล้วพระอาจารย์ท่านก็จะเปิดหน้าดินขึ้นมา สร้างพระอุโบสถต่อนะครับ ใครมาที่วัดแห่งนี้ถือว่าท่านโชคดี วันนี้1พระอาจารย์ท่านเมตตามาแจกของให้กับทุกท่าน2ได้มีโอกาสทำบุญสร้างพระอุโบสถเพราะปกติไปที่วัดอื่นเนี่ยเขามีพระอุโบสถอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้สร้าง แต่มาที่นี่ท่านได้สร้างด้วยปัจจัยของท่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านโชคดีนะครับมาที่วัดนี้ยืนเลยนะครับทุกท่านไม่ต้องนั่งแล้วนะครับยืนเลยนะครับแถวยาวแล้วครับไปยืนเลยน้องยืนเลยครับยืนเลยไม่ต้องนั่งแล้วนะครับยืนนะครับถ้าผู้หญิงก็แบ2 มือนะครับรับของนะครับถ้าผู้ชายก็ไม่เป็นไรรับจากมือท่านได้ถ้าผู้หญิงเนี่ยแบ2 มือนะครับเพราะว่าท่านไม่สามารถจะยื่นให้กับทุกท่านได้ครับเดินไปเลยลูกเดินไปเลยต่อเลยครับเดินเลยครับแถวเดินเลยนะครับ ไม่ต้องนั่งครับลูกไม่ต้องนั่งแถวยาวแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่ต้องนั่งนะครับอาจารย์ท่านนั่งสูงอยู่แล้วนะครับร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับหน้าตรงนี้เป็นการสร้างเป็นการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับขึ้นมารับของฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกตรงบริเวณด้านหน้านี้ได้เลยครับนะครับไม่ต้องนั่งนะครับทุกท่านขึ้นมาแล้วไม่ต้องนั่งนะครับแถวยาวแล้วครับตอนนี้ท่านที่มาใหม่นะครับขึ้นมาเลยครับพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมังใครที่อยากจะร่วมบุญสร้างพระอุโบสถนะครับท่านก็เพียงแต่นำปัจจัยปักที่วัดพระป่าได้ท่านอยากจะร่วมทำบุญถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ในช่วงโครงการบวชภาคฤดูร้อนขออนุญาตไม่ต้องนั่งนะครับท่านเพราะว่าข้างหลังยาวมากครับอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพะใครมานั่งข้างบนนี่เลยครับจะได้ใกล้ๆธรรมสังฆปูเชมิตรงกลางเลยตรงกลางจะได้พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณท่านที่มาใหม่ครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับท่านสามารถจะมาต่อแถวนะครับรับของที่ระลึกได้นะครับทุกท่านนะครับวันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตาแล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วพระอาจารย์ท่านต้องไปฉันนะครับฉะนั้นยืนนะครับไม่ต้องนั่งครับถ้านั่งมันช้าครับเรารับของก่อนแล้วเรามานั่งกราบตรงนี้ก็ได้ครับอาหังวันทามิตุร
ระโต ต้องยืนรับเลย อาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ขณะที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าบริเวณองค์พระประธานนี้ ท่านชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา ทุกคนนะครับสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้คนละหนึ่งข้อนะครับในช่วงเทศกาลท่านตั้งจิตเลยนะครับ เพราะหลายคนที่มาที่นี่เขามาแล้วเขาได้กลับมาอีกเขากลับมา เพราะว่าเขาสมปรารถนาเขาก็มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะครับฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องยืนไม่ต้องนั่งนะครับ ขอให้เรายืนนะครับ แถวยาวมากนะครับ จะออกไปนอกถ้ำแล้วเข้าไปเลยครับผู้หญิงแบมือสองข้างนะครับ รับของ แล้วอยากท่านอยากจะกราบพระอาจารย์ออกมานั่งกราบด้านข้างหลังจากรับของแล้วเลยนะครับเดินขึ้นมาเลยครับ ออกตรงนี้ครับลงตรงนี้ครับลงตรงนี้ครับลงบันไดนะครับลงมาเลยครับลงตรงนี้ครับลงตรงนี้ครับขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่งนะครับจำนวนมันขั้นสูงท่านที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ ท่านใดที่มาใหม่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกจากทางวัดวันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับท่านสามารถมารับของที่ระลึกได้รับฟรีครับแต่ถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดก็เพียงแต่นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกนี้ได้ตรงบริเวณบันไดขันโตกนี้เงินในส่วนตรงนี้ปัจจัยตรงนี้พระอาจารย์ท่านนำไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรทุกๆวันพระอาจารย์ทำปกติถ้าไม่มีโครงการพระอาจารย์ก็ถวายอยู่แล้ววันละมากกว่า 3,000 บาทแต่ในช่วงนี้มีโครงการนะครับบวชพระบรรพชาสัมภิกษุสามเณร108 รูปเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีพระภิกษุสามเณรเยอะนะครับท่านร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ได้ถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรได้นะครับกับทางวัดยืนเลยนะครับไปแบมือรับเลยครับผู้หญิงท่านมาใหม่นะครับยังไม่ได้รับของมาเลยนะครับเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับท่านที่อยู่ด้านล่างท่านขึ้นมาเลยครับตรงต้นพระป่าที่ท่านเห็นนะครับต้นพระป่านี้เป็นการสร้างพระอุโบสถวัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถถ้าท่านอยากจะร่วมสร้างพระอุโบสถกับทางวัดท่านก็สามารถนำปัจจัยปักที่ต้นพระป่าได้นะครับหรือออกไปบูชากระเบื้องหลังคาพระอุโบสถได้ในราคาแผ่นละ100 บาทท่านไปที่อื่นวัดอื่นมีพระอุโบสถอยู่แล้วนะครับท่านได้แค่บูรณะและปฏิสังขรณ์แต่ที่นี่ท่านสามารถร่วมสร้างพระอุโบสถกับทางวัดได้เลยนะครับกำลังจะเริ่มดำเนินการสร้างอยู่ท่านร่วมนำปัจจัยปักที่ต้นพระป่าได้นะครับวันนี้ท่านโชคดีมากเลยนะครับทุกๆวันไม่ได้แจกนะครับวัตถุมงคลอย่างนี้วันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับเรามารับของที่ระลึกองค์ท้าวเวสสุวรรณของที่วัดนี้เป็นที่เรื่องลือนะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับในรอบ4 ปีวัดนี้เพิ่งสร้างมา4 ปีนะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพิ่งทำพิธีครบรอบ4 ปีไปนะครับเพราะฉะนั้นในรอบ4 ปีที่ผ่านมาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ยืนอยู่ด้านหน้านั้นท่านให้โชคให้ลาภกับผู้ที่มาเที่ยววัดป่าพุทธชินวงศ์ที่เรานับได้รางวัลที่1ไปแล้ว8 ท่านนะครับในรอบ4 ปีแต่ที่เราไม่ได้นับอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรับองค์ท้าวเวสสุวรรณกับพระอาจารย์ไปนะครับถือว่าท่านโชคดีนะครับวันนี้ได้ถึง 2-3 อย่างก่อนนะครับองค์ที่เป็นแผ่นนั้นคือองค์พระปางเปิดโลกนะครับท่านสามารถมารับของที่ระลึกได้นะครับทุกท่านเลยนะครับร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกนะครับผมมีข่าวผิดนะครับบอกว่าเนนทักครับผมบอกว่า8 ท่านเนนบอกว่า9แล้วนะครับรางวัลที่1ไปแล้ว9 ท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่10อาจจะยืนอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับออกไปนะครับไปบูชาเครื่องสักการะได้ที่ซุ้มนะครับองค์ที่บริเวณที่จำหน่ายเครื่องสักการะไปบูชานะครับเครื่องสักการะมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญาสัตตนาคราชพญามุจลินที่บริเวณหน้าถ้ำนะครับท่านสามารถไปบูชาได้หรือใครบอกว่าฉันยังไม่เฮงยังไม่ปังไปจุดประทัดก่อนเลยครับบอกว่าเอาเลิกเอาชัยบางคนรอว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วค่อยมาจุดแต่บางคนท่านก็ถือเคล็ดว่าฉันขอจุดก่อนเพื่อความเฮงความปังนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถจะไปร่วมบุญตรงนั้นได้ หรือสร้างพระอุโบสถท่านก็มาปักที่ต้นพระป่านี้ได้นะครับต้นพระป่าตอนนี้ของผมเหงาเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนปักน้อยท่านร่วมทำบุญพระอุโบสถได้นะครับหรืออยากจะถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกนี้ได้นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมาที่วัดแห่งนี้ยังไม่มีพระอุโบสถนะครับที่ถาวรมีแค่พระอุโบสถจำลองใช้ในการประกอบศาสนกิจนะครับบวชพระได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ท่านทำร่วมบุญในวันนี้ในการสร้างพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่นะครับกว้าง38 เมตรนะครับเป็นพระอุโบสถทรงล้านนาขนาดใหญ่อยู่บริเวณที่จอดรถต่อเสาเข็มไปแล้วจำนวน336 ต้นนะครับสามารถร่วมบุญได้ท่านไม่ได้บอกว่าโอ้ท่านไม่ได้มีเงินสดติดตัวมาสแกนได้ครับวงสแกนนั้นสามารถไปใช้ในระบบอินโดเนชันลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับร่วมทำบุญในการสร้างวัดสร้างพระอุโบสถได้กับทางวัดได้นะครับวันนี้ท่านโชคดีท่านมาที่นี่วัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถท่านได้ร่วมสร้างด้วยปัจจัยของท่านเองนะครับส่วนด้านหน้านี้เป็นการร่วมทำบุญถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับท่านสามารถร่วมบุญได้นะครับช่วงนี้มีโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนใครที่มาแล้วอยู่ด้านล่างได้ยินเสียงนี้แต่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกท่านเดินขึ้นมาด้านบนเลยนะครับวันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับมาแจกของที่ระลึกให้ทุกท่านมาต่อแถวเลยครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับเป็นวาระพิเศษนะครับวันนี้ท่านโชคดีนะครับได้รับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับได้รับแผ่นนะครับองค์พระปางเปิดโลกรับสายสิญจน์นะครับอาจารย์ท่านอธิษฐานจิตแล้วนะครับสายสิญจน์นี้ต่อแถวเลยครับร่วมสร้างพระอุโบสถได้นะครับหรือใครบอกว่าอยากจะสร้างนะครับทำบุญกระเบื้องราคาพระอุโบสถออกไปที่จำหน่ายเครื่องสักการะนะครับไปบูชาเครื่องสักการะตรงนั้นได้บูชากระเบื้องได้นะครับในราคาแผ่นละ100 บาทครับแต่ถ้าท่านบอกว่าอยากจะปักต้นพระป่าปักตรงนี้ได้นะครับพระอุโบสถแต่ด้านหน้านี้เป็นการถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรท่านร่วมบุญได้นะครับมารับของที่ระลึกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อยากจะร่วมบุญก็ร่วมได้ทุกท่านนะครับมาเลยนะครับใครที่ยินเสียงนี้นะครับรีบนะครับรีบเวลาเหลืออีกไม่เยอะแล้วใกล้เพลแล้วนะครับเดี๋ยวหมดเวลาตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆังมาเลยครับได้ยินเสียงนี้แล้วอยู่ด้านล่างขึ้นมาเลยนะครับมาก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวไปกราบบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดป่าพุทธชินวงศารามมาแล้วอย่าลืมขึ้นไปบนเขานะครับบนเขาด้านหลังสามารถเอารถขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปกราบองค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับเป็นองค์ทองเหลืองน่าจะขณะนี้น่าจะใหญ่ที่สุดที่เป็นทองเหลืองนะครับในประเทศไทยบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังตั้งจิตอธิษฐานนะครับขณะที่ยืนอยู่ข้างด้านหน้านะหน้าท่านองค์พระประธานนี้ชื่อว่าหลวงพ่อสมปรารถนาตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ใครที่มาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะครับท่านสามารถจะขึ้นมารับของที่ระลึกได้นะครับแล้วใครอยู่ใกล้ๆนะครับพรุ่งนี้มีการตักบาตรตอนเช้านะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับที่บวชในโครงการนะครับ108รูปนะครับแล้วก็มาตักบาตรในวันสงกรานต์นะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าส่วนท่านที่จะมาร่วมพิธีสงกรานต์นะครับของทางวัดป่าพระเจ้าองศารามท่านสามารถมาได้ในวันที่14นะครับ14มาส่งน้ำพระภิกษุสงฆ์สามเณรของทางวัดได้นะครับ พุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตร ท่านที่อยู่ด้านล่างด้านนอกได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้รับของที่ระลึกวันนี้เป็นวาระพิเศษนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านขึ้นมารับได้นะครับแล้วก็เหลือเวลานะครับอีก10 นาทีนะครับเราจะหยุดการแจกเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ยินเสียงท่านมาก่อนนะครับ10 นาทีเท่านั้นนาทีทองนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะแจกเมื่อไหร่อีกตอนนี้ท่านขึ้นมาได้เลยนะครับได้ยินเสียงนี้มาก่อนเลยนะครับมารับของกับพระอาจารย์ท่านเมตตามาแจกให้วันนี้นะครับแล้วทุกๆวันเราไม่ได้แจกแบบนี้การแจกของที่ระลึกเราจะแจกเฉพาะวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์แต่วันนี้เป็นวาระพิเศษนะครับเป็นวาระพิเศษยังไงของที่ระลึกเป็นของพิเศษสำหรับวันมหาสงกรานต์นะครับฉะนั้นท่านมาแล้วท่านมีโอกาสได้รับของถึง3 อย่างนะครับร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้ร่วมถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้นะครับโดยใส่ปัจจัยใส่ที่ขันโตกข้างหน้านี้10 นาทีนะครับยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชารับของที่ระลึกเสร็จท่านเข้าไปเดินเที่ยวนะครับเดินสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดป่าพุทธเจ้าวงศารามนะครับมีตั้งหลายโซนท่านไปเลือกสักการะเลยครับตามที่ท่านตั้งจิตตั้งใจมาเที่ยวในวันนี้นะครับมีทั้งข้างบนนี้ด้านล่างนะครับมีขึ้นไปบนเขาถ้าท่านอยากจะมาถึงวัดป่าพุทธเจ้าวงศารามท่านต้องไปเดินรอบตัวองค์พญานาคนะครับในนี้เราสามารถเดินได้ข้างในเป็นห้องพักของผู้ปฏิบัติธรรมจำนวน111 ห้องท่านเดินรอบข้างในได้นะครับเดินไปก็ประมาณ909 เมตรถ้าเดินด้านนอกก็1 กิโลพอดีนะครับเดินไปชมสิ่งที่ติดไว้บนผนังถ้ำเดินไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำนะครับเดินจากทางเสียนแล้วก็ไปออกบริเวณที่หางของพญานาคนะครับใครที่ยินเสียงนี้แล้วมาเลยนะครับมารับของที่ระลึกได้ทุกท่านอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาใครยังไม่ได้รับนะครับเดี๋ยวถ้าหยุดขาดตอนเราหยุดแจกตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับอีกไม่ถึง10 นาทีแล้วพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาใครยังไม่ได้รับมาเลยนะครับของที่ระลึกขึ้นมาเลยนะครับมารับของที่ระลึกกับพระอาจารย์ได้นะครับรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่หากท่านอยากจะร่วมบุญก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้ท่านที่อยู่ด้านล่างมาแล้วนะครับอย่าให้เสียโอกาสนะครับวันนี้เป็นวาระพิเศษพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาใคร
มาแล้วยังไม่ได้รับของมาเลยนะครับ ที่มาใหม่ยังไม่ได้รับของมาเลยครับด่วนเลยนะครับจะหมดเวลาแล้วพระอาจารย์ท่านแจกของที่ระลึกอยู่นะครับ มาเลยครับขึ้นมาแล้วมาเลยนะครับ มาบริเวณหน้าองค์พระประธานนี่ครับต่อแถวขึ้นมาเลยครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง10 นาทีแล้วเราจะหยุดแจกแล้วมารับฟรีเลยครับทุกท่านแต่สามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้ขันปัจจัยเหล่านี้เราไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับของทางวัดท่านสามารถร่วมบุญกับเราได้ใครที่มาใหม่นะครับยังไม่ได้รับของที่ระลึกมานะครับตอนนี้เหลือเวลา5 นาทีเราจะหยุดแจกแล้วนะครับมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวาท่านที่มาใหม่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกมาเลยครับเหลือ5 นาทีครับ5 นาทีสุดท้ายมาเลยนะครับพระอาจารย์จะต้องไปฉันแล้วนะครับมารับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากท่านอยากจะร่วมบุญก็นำปัจจัยใส่ที่โต๊ะได้ที่บริเวณบันไดปัจจัยตรงนี้เรานำไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรของทางวัดนะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสใครยังไม่ได้ต่อแถวเลยนะครับขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่งนะครับร่วมบุญได้นะครับถวายปัจจัยถวายพระทหารได้นะครับหรือข้างล่างเป็นต้นพระป่านั้นท่านสร้างพระอุโบสถท่านไปร่วมสร้างพระอุโบสถได้นะครับวัดนี้ยังไม่มีพระอุโบสถขึ้นมาแล้วท่านยังไม่ได้รับของมาเลยนะครับ5 นาทีสุดท้ายสีวาลีสัมมาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณเราสามารถร่วมบุญสร้างพระอุโบสถได้นะครับโดยนำปัจจัยปักที่ต้นผ้าป่านะครับผ้าป่านั้นจะนำไปสร้างพระอุโบสถขนาดใหญ่วัดแห่งนี้ยังไม่มีพระอุโบสถนะครับกำลังดำเนินการสร้างต่อเสาเข็มไปแล้ว336 ต้นบริเวณด้านหน้าที่ท่านจอดรถนะครับด้านหน้าเข้ามาทางวัดแล้วอยู่ขวามือตรงนั้นทั้งโซนเลยครับเป็นโซนสร้างพระอุโบสถท่านมาที่วัดนี้ท่านว่านับว่าโชคดีเพราะที่ไปที่วัดอื่นเนี่ยวัดอื่นเขามีพระอุโบสถอยู่แล้วท่านไม่ได้สร้างนะครับท่านแค่บูรณะและปฏิสังขรณ์แต่ที่นี่ท่านได้สร้างด้วยปัจจัยของท่านเลยนะครับฉะนั้นท่านสามารถร่วมบุญสร้างพระอุโบสถได้พุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณใครมาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกมาเลยนะครับสีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบู
ทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอา
พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ส
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
ชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิ
มิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมา
สังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระ
ตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลี
นีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุ
ธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมา
นีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารี
ลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหัง
พพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังว
วารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวัน
ทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะ
โมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศ
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
ทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเช
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ ยินดีต้อนรับนะครับคณะสายบุญนะครับคณะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดป่าพุทธิวงศารามครับวันนี้นะครับเป็นวันดีเป็นวันที่ท่านโชคดีนะครับท่านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะลงมานะครับมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับก็รออยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วส่วนตะกร้าด้านหลังที่อยู่หน้าองค์พญานาคนะครับตรงนั้นท่านสามารถจะเขียนชื่อนามสกุลของญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้นะครับเพราะว่าทางวัดจะทำการบังสกุลให้นะครับทุกท่านสามารถเขียนชื่อได้เลยนะครับวันที่ 14นะครับจะทำการจัดการบังสกุลให้นะครับใส่ตะกร้าใส่ขันโตกใหญ่นะครับเขียนเสร็จแล้วใส่ที่ขันโตกใหญ่นะครับที่เป็นหวายพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันถ้าบ้านมีหลายคนนะครับเขียนรวมได้เลยนะครับแผ่นเดียวเขียนได้หลายครับถ้าสามารถเขียนแล้วใส่ไว้ในที่ขันโตกได้นะครับสำหรับญาติที่ล่วงลับไปแล้วในวันที่ 14นะครับจะทำการบังสกุลให้นะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาในวันหยุดนะเทศกาลมหาสงกรานต์นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมืองนะครับที่ได้เดินทางมาวัดป่าพุทธชินวงศารามทางวัดนั้นได้มีประเพณีตั้งแต่ก่อตั้งวัดมานั้นก็คือวันมหาสงกรานต์นั่นคือวันที่ 14ของทุกปีทางวัดจะจัดนะทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้วายชนหรือผู้ล่วงลับนะใครที่ไม่มีโอกาสได้ทำให้พ่อแม่นะที่จากไปแล้วญาติพี่น้องก็ดีที่คนรู้จักเราก็ดีอยากจะทำบุญให้ในวันนี้ญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญได้เขียนชื่อนามสกุลของเราแล้วก็ชื่อของผู้วายชนก็คือผู้ล่วงลับนะส่วนปัจจัยที่จะร่วมทำบุญก็แล้วแต่กำลังศรัทธาก็ใส่ในตู้ได้เลยนะคุณโยมนะในวันที่14แต่เราจะสวดให้3วันนะคุณโยมนะคือวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะในช่วงเวลาช่วงบ่ายของทุกวันคือ13 14 15นะจะสวดให้ทุกวันสวดอภิธรรมให้ทุกวันใน1ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับจะเปิดโอกาสให้ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมทำบุญในวันที่15นั้นวันที่เราแห่การมหาเจดีย์ทรายก็ทางวัดก็จะมีการประชุมเพลิงรายชื่อผู้วายชนทั้งหมดนะที่วัดแห่งนี้นะคุณโยมส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้และไกลเดินทางมาสะดวกนะก็มาร่วมกันส่งน้ำพระนะในวันที่14พระสงฆ์สามเณรทั้งหมด130รูปนะคุณโยมนะ130รูปที่มีพระสงฆ์สามเณรที่เข้าร่วมโครงการภาคฤดูร้อนด้วย100กว่ารูป
พระสงฆ์จำวัดอยู่20 กว่ารูปก็รวมแล้ว130 รูปนะครับ ส่วนญาติโยมที่เตรียมตัวจะรับของที่ระลึกก็ตามอัธยาศัยไปก่อนในอีกสักครู่หนึ่งหลวงพ่อพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์พระครูไทยท่านจะได้เมตตาเดินทางมาพบปะกับญาติโยมก็ท่านจะได้มาพรมน้ำพระพุทธมนต์มอบของที่ระลึกให้กับญาติโยมและเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคณะสัตยาญาติโยมที่ได้เดินทางมาไหว้พระขอพรเนื่องในวันมหาสงกรานต์1 ปีมี1 ครั้งนะคุณโยมวันนี้ท่านได้บอกไว้ว่าวันนี้จะลดน้ำมนต์ให้ฉ่ำเลยนะคุณโยมดูจากอากาศแล้วโยมน่าจะร้อนมากนะวันนี้ใครที่จะร่วมทำบุญพระป่าเมื่อไม่อยากให้เสียเวลาในระหว่างรอก็ทำได้นะคุณโยมนี่เป็นพระป่าสร้างอุโบสถนะวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคนั้นเป็นวัดใหม่นะคุณโยมนะเป็นวัดใหม่นะเป็นวัดน้องใหม่เลยยังไม่เคยมีอุโบสถนะตอนนี้เราตอกเสาเข็มไปแล้ว336 ต้นนะอยู่หน้าวัดที่เป็นโดมใหญ่ลานกว้างๆนะคุณโยมนะติดถนนใหญ่นั่นคือลานพื้นที่สร้างอุโบสถทั้งหมดนะญาติโยมร่วมบุญในวันนี้ก็จะเอาไปเทคานทำพื้นนะคุณโยมนะใครที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างอุโบสถถ้าโยมไปที่อื่นโยมก็เหมือนที่โยมอาจารย์วัชระได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นว่าถ้าโยมไปวัดอื่นโยมอาจจะมีโอกาสได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมแต่ถ้าโยมมาที่นี่โยมจะได้สร้างตั้งแต่รากฐานไปจนจบหลังคาเลยนะบางท่านก็ไปบูชากระเบื้องหลังคาแล้วแผ่นละ100 บาทนะทางด้านล่างที่จุดซุ้มท้าวเวสสุวรรณนะสีสาหัสสะสุธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชยินดีต้อนรับคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาในบ่ายของวันนี้ญาติโยมเพื่อไม่เสียเวลาญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญตรงไหนก็ตอนนี้ทำบุญตามอัธยาศัยได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระอาจารย์พระครูไทยท่านจะได้เมตตาเดินทางมาพบปะกับญาติโยมมอบของที่ระลึก
ในระหว่างนั้นญาติโยมให้เดินเป็นแถวเดียวขึ้นมานะคุณโยมนะโยมเห็นบันไดด้านหน้าหลวงพ่อสมปรารถนามีตกตั้งอยู่ตรงกลางตกนั้นให้สะดวกในการทำบุญใครจะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาทำได้หมดเลยคุณโยม10 บาท20 100ได้หมดนะขึ้นซ้ายลงขวานะคุณโยมนะขึ้นเป็นแถวขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวานะครับพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังญาติโยมต่อแถวเลยนะคุณโยมนะต่อแถวเลยครับเอาอาจารย์วัชระผมส่งไม้ให้เลยนะขึ้นมาเลยครับคนแรกครับต่อแถวเลยนะครับเดินมาไม่ต้องนั่งก็ได้ยืนเลยนะครับยืนมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ตอนนี้ท่านสามารถขึ้นมานะครับท่านที่มาใหม่นะครับวันนี้พระครูไทยท่านเมตตานะครับแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากท่านใดอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้ปัจจัยตรงนี้เรานำไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรตามในโครงการที่บรรพชาภาคฤดูร้อนนะครับจำนวน108 รูปนะครับทุกๆวันพระอาจารย์ท่านถวายพระทหารอยู่แล้วทุกๆวันวันละ 3,000 บาทให้กับพระเนรวัดนะครับเป็นมื้อเพลและก็ท่านใดนะครับที่มีญาติโยมมีผู้เสียชีวิตต้องการจะเขียนชื่อร่วมนะครับสวดให้เอาเขียนชื่อนามสกุลใส่ที่โต๊ะนะครับด้านหน้านั้นใบเดียวนะครับเขียนได้หลายๆคนนะครับเฉพาะญาติในครอบครัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวท่านเขียนแล้วก็ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับในวันที่ 14นะครับจะมีการสวดอภิธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเขียนชื่อนามสกุลใส่ตรงนั้นได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับรอแป๊บหนึ่งอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆเขียนเสร็จแล้วใส่ไปในโต๊ะพานโต๊ะนะครับครับขันโต๊ะครับบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นการสร้างพระอุโบสถนะครับท่านสามารถจะร่วมบุญการสร้างพระอุโบสถได้วัดป่าพุทธชินวงศารามยังไม่มีพระอุโบสถถาวรมีแค่พระอุโบสถชั่วคราวใช้ประกอบศาสนกิจหรือพิธีการต่างๆนะครับซึ่งสามารถทำได้บวชพระได้แต่ขณะนี้พระครูไทยท่านกำลังสร้างพระอุโบสถถาวรนะครับเป็นพระอุโบสถ2 ชั้นทรงล้านนามีความกว้าง38 เมตรอยู่บริเวณที่ท่านเข้ามาแล้วอยู่ที่จอดรถนะครับท่านสามารถร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถได้โดยพระป่าพระอุโบสถนั้นจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับบนโต๊ะส่วนข้างล่างนี้เป็นของโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว
นะครับท่านก็สามารถจะร่วมบุญช่วยเหลือโรงเรียนได้ตามกำลังศรัทธานะครับใส่เลยครับใส่ตรงนั้นเลยนะครับขึ้นมารับของที่ได้ทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากนะครับเพราะทุกๆวันเนี่ยเราไม่ได้แจกพระนะครับวันนี้ท่านได้รับท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าพุทธิวงศ์สารามในรอบ4 ปีที่ผ่านมาท่านให้โชคลาภกับผู้ที่มาเที่ยววัดป่าพุทธิวงศ์สารามไปแล้วจำนวนถึง9 ท่านในรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่10อาจจะยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ท่านที่มาใหม่ได้ยินเสียงนี้แล้วยังไม่ได้รับวัตถุมงคลนะครับของที่ระลึกจากทางวัดป่าพุทธิวงศ์สารามนะครับเนื่องในวันมหาสงกรานต์วันนี้เราแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับเป็นของที่ไม่ได้เคยแจกในวันอื่นมาก่อนวันนี้พิเศษนะครับท่านสามารถจะร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับรับฟรีครับการที่ขึ้นมารับของที่ระลึกรับฟรีครับแต่หากท่านใดบอกว่ารับฟรีแล้วยังไม่อยากร่วมบุญกับพระอาจารย์ด้วยท่านก็นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้เลยปัจจัยตรงนี้เรานำไปใช้ในการถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับซึ่งตามโครงการบวชในยุคนี้เป็นการบวชภาคฤดูร้อนมีพระที่เข้าร่วมโครงการ108 รูปนะครับท่านสามารถร่วมโครงการได้ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วส่วนในเกี่ยวกับต้นผ้าป่านั้นเป็นการสร้างพระอุโบสถวัดแห่งนี้ไม่มีพระอุโบสถท่านโชคดีที่มาที่วัดนี้ท่านได้ร่วมสร้างด้วยปัจจัยของท่านเพราะท่านไปที่วัดอื่นๆพระอุโบสถที่ท่านสร้างนั้นไม่ได้สร้างได้แค่ไปพนุบำรุงให้เขาทุกๆวัดนั้นดีขึ้นเพราะว่ามีการเสื่อมโทรมเหมือนกันแต่ไม่ได้สร้างใหม่ได้ปฏิบูรณะและปฏิสังขรณ์เท่านั้นแต่ที่นี่ท่านได้สร้างด้วยปัจจัยของท่านเลยนะครับท่านที่ได้รับแผ่นพับไปแล้วท่านสามารถจะไปหามุมที่นั่งสวดบทมหาจักรพรรดิได้นะครับมีบทอยู่ด้านหลังนะครับบทมหาจักรพรรดิอยู่ด้านหลังเป็นบทเปลี่ยนชีวิตนั้นท่านที่เคยได้ฟังของหลวงตาม้าหรืออะไรต่างๆก็ตามท่านสามารถจะไปหามุมสงบสวดได้นะครับตอนนี้ในถ้ำเนี่ยว่างมีที่ว่างเยอะแยะใครที่มาถึงแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกท่านเข้ามาเลยครับต่อแถวได้เลยนะครับขณะนี้พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับมอบของที่ระลึกให้กับทุกท่านวันนี้พระอาจารย์ลงมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับท่านโชคดีมากนะครับมาวันนี้แล้วเราไม่ได้แจกอย่างนี้ทุกวันนะครับเราแจกเฉพาะวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์นะครับแต่บางครั้งพระอาจารย์ก็ไม่ได้ลงมาด้วยตนเองนะครับท่านติดศาสนกิจมากมายวันนี้นับว่าเป็นวันที่เราโชคดีมากที่ท่านได้มีโอกาสท่านที่มีความประสงค์นะครับอยากจะให้ทางวัดสวดนะครับบางสกุลเกี่ยวกับเรื่องของญาติที่เสียชีวิตไปแล้วท่านสามารถจะไปเขียนชื่อญาติที่เสียชีวิตนะครับลงในแผ่นที่อยู่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับด้านหลังหน้าองค์นะครับองค์ปู่องค์ย่านะครับตรงนั้นนะครับจะมีตู้ตั้งอยู่ท่านสามารถจะร่วมบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาตรงนั้นเป็นที่เขียนนะครับชื่อนามสกุลของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเขียนเสร็จเอาใส่ไว้ในขันโตกแล้ววันที่14ทางวัดจะทำการบางสกุลให้กับญาติผู้เสียชีวิตของท่านนะครับทุกคนเลยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
ยักษ์ชินวงศ์ท่านเมตตาลงมาแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านด้วยตนเองนะครับ วันนี้เป็นวันโชคดีนะครับ ท่านมีโอกาสนะครับหนึ่งรับของที่ระลึกกับมือพระอาจารย์สองมีโอกาสได้ทำบุญนะครับเกี่ยวกับการสร้างพระอุโบสถวัดแห่งนี้ยังไม่มีพระอุโบสถถาวรท่านมาแล้วท่านมีโอกาสได้ร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับด้วยปัจจัยของท่านเองท่านไปวัดอื่นเขามีพระอุโบสถอยู่แล้วท่านเพียงแต่ได้แค่บูรณะและปฏิสังขรณ์นะครับท่านเพียงแต่นำปัจจัยไปปักที่ต้นพระป่านะครับด้วยปัจจัยของท่านเองก็เป็นการร่วมสร้างพระอุโบสถส่วนขันโตกที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณบันไดท่านมีโอกาสได้ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารนะครับกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับท่านมารับของที่ระลึกได้ฟรีนะครับและสามารถร่วมบริจาคกับทางวัดได้ โดยนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกบริเวณบันไดนะครับขึ้นมารับได้ฟรีนะครับทุกท่านเลยนะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปใส่ด้านข้างบนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางวัดเนี่ยมีโครงการบวชบรรพชาสามเณรนะครับและพระภิกษุสงฆ์ภาคฤดูร้อนช่วงนี้อยู่ในช่วงที่บวชเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ท่านถวายภัตตาหารให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆวันปกติไม่มีโครงการบวชท่านก็ถวายวันละ 3,000 บาทแต่ช่วงนี้มีบวชนะครับท่านก็ถวายเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับทุกท่านปัจจัยบางส่วนเราก็นำไปใช้ในการซ่อมแซมศาสนวัตถุนะครับที่ถาวรที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลและเวลาวัดป่าพุทธชินวงศารามได้สร้างมาแล้วจำนวน4 ปีมีผู้ท่องเที่ยวมากมายที่มาเที่ยวในวัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลและเวลาท่านสามารถร่วมบุญได้นะครับท่านใดที่มีญาติผู้เสียชีวิตสามารถไปเขียนชื่อนามสกุลนะครับให้ทางวัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับร่วมบังสกุลให้กับญาติผู้เสียชีวิตของทุกท่านนะครับในวันที่ 14นะครับตอนนี้ท่านไปเขียนชื่อไว้เขียนเสร็จเอาใส่ไว้ในขันโตกโตกไม้โตกนะครับแล้วท่านสามารถจะร่วมบุญได้นะครับสำหรับผู้เสียชีวิตนั้นใส่ตู้บริจาคนั้นได้เลยนะครับตามกำลังศรัทธานะครับไปเขียนได้เลยนะครับทุกท่านถ้าบ้านที่บ้านท่านมีหลายคนนะครับท่านก็เขียนในใบเดียวกันได้เลยนะครับเขียนเสร็จเอาใส่ไว้ในโตกหวายนะครับสามารถร่วมบุญได้ใส่ตู้บริจาคได้ส่วนตรงนี้ท่านตั้งจิตอธิษฐานดีๆเพราะว่าเป็นการทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับใส่ที่โตกตรงบันไดท่านสามารถจะร่วมบุญได้ขึ้นมารับของได้ฟรีทุกท่านท่านที่มาใหม่ท่านใดได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับท่านเดินมาบริเวณหน้าองค์พระประธานเลยนะครับขณะนี้พระอาจารย์ท่านกำลังแจกของที่ระลึกให้กับทุกท่านอยู่นะครับมาเลยครับไม่ต้องเสียเวลานะครับขึ้นมาเลยครับรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่หากมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดท่านก็เพียงแต่นำปัจจัยใส่ที่ขันโตกได้ก่อนใส่ก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับยังไม่ได้รับของที่ระลึกท่านสามารถขึ้นมารับของที่ระลึกได้ทุกท่านฟรีนะครับมาเลยครับท่านใดที่มีญาติผู้เสียชีวิตนะครับอยากจะให้ทางวัดร่วมทำการบังสกุลให้กับญาติผู้เสียชีวิตของทุกท่านท่านไปที่หน้าบริเวณองค์ปู่องค์ย่านะครับท้าววิรูปักษ์และแม่ย่านพเกศนาคินีนะครับท่านเขียนชื่อนามสกุลใส่กระดาษตรงนั้นแล้วนำกระดาษนั้นใส่ขันโตกไม้ไผ่ครับหวายนั้นใส่ไว้ตรงนั้นนะครับเอาใส่ไว้ทางวัดจะทำการบังสกุลให้ในวันที่ 14ส่วนการร่วมบริจาคในการบังสกุลท่านเพียงแต่นำปัจจัยใส่ที่ตู้บริจาคได้นะครับส่วนท่านที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ
การสร้างพระอุโบสถนะครับท่านก็สามารถปักที่ต้นพระป่าบริเวณด้านข้างได้นะครับอยู่ด้านข้างสองต้นบนเป็นการสร้างพระอุโบสถส่วนด้านล่างที่อยู่ต้นที่ตรงโต๊ะข้างล่างนั้นนะครับเป็นของโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านไร่แก้วนะครับท่านสามารถจะร่วมบุญช่วยเหลือโรงเรียนได้ตามกำลังศรัทธาเข้ามาเลยครับด้านหน้านะครับมาถึงแล้วเข้ามาเลยนะครับมารับของที่ระลึกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมชมวัดป่าพุทธชินวงศารามไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับออกจากถ้ำไปทางด้านซ้ายมือนะครับท่านเดินออกไปด้านซ้ายมือออกจากปากถ้ำด้านซ้ายมือแล้ว จะมีซุ้มจำหน่ายเครื่องสักการะอยู่ที่ด้านล่างนะครับท่านไปบูชาเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าพุทธชินวงศ์ได้ทุกท่านนะครับแล้วที่นั่นมีการร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับมีการบูชากระเบื้องหลังคาพระอุโบสถในราคาแผ่นละ100 บาทแล้วด้านนอกนะครับท่านสามารถไปบูชาและรับของที่ระลึกได้เหมือนกันนะครับยะถาคุณโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาที่ไหนอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเดรังวันนี้นะครับทางวัดป่าพุทธชินวงศารามเปิดให้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ9แผ่นดินนะครับที่อยู่บริเวณเสียนปู่นะครับองค์พญานาคราชพญามุจรินนะครับท่านสามารถขึ้นไปได้แต่ต้องขึ้นบันไดนะครับเพราะลิฟต์ไม่สามารถจะขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ท่านมารับของที่ระลึกได้เลยนะครับมาเลยนะครับวันนี้ท่านโชคดีแล้วมาถึงมีโอกาสรับของที่ระลึกกับมือพระอาจารย์นะครับวันนี้ทางวัดป่าพุทธชินวงศารามเปิดให้ท่านไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ9แผ่นดินนะครับอยู่ข้างบนนะครับเสียนองค์พญานาคที่อยู่บริเวณข้างด้านหน้าองค์พญานาคราชพญามุจรินนะครับท่านเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับอาศัยความเพียรขึ้นไปเลยนะครับการเปิดให้สักการะพระบรมสารีริกธาตุเราไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับเปิดช่วงนี้เป็นช่วงมหาสงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นท่านมาช่วงนี้ท่านโชคดีที่มีโอกาสได้ขึ้นไปสักการะท่านที่มาใหม่ครับมาแล้วได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาเลยครับมารับของที่ระลึกกับพระอาจารย์รับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ท่านสามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้โดยนำปัจจัยใส่ที่ขันโตกด้านหน้านี้ปัจจัยเหล่านี้นำไปใช้ในการถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สมณเณรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถร่วมบุญได้ช่วงนี้เป็นช่วงโครงการบวชบรรพชาภาคฤดูร้อนนะครับขณะนี้มีเนรที่อยู่ในวัดนี้นะครับเฉพาะเนรบวชใหม่กับพระนะครับเนร108 รูปนะครับฉะนั้นทุกๆวันนี้พระอาจารย์ท่านถวายพระทหารนะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์สมณเณรของวัดด้วยของที่บรรพชาใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนมากท่านสามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้ทุกท่านนะครับรับของที่ระลึกแล้วเสร็จแล้วออกไปร้านซุ้มจำหน่ายเครื่องสักการะนะครับไปบูชาเครื่องสักการะเพื่อกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านนอกองค์พญามุจรินนะครับเป็นองค์พญานาคที่ล้อมเขานี้อยู่นะครับมีความยาวนะครับถ้าท่านเดินในถ้ำจะมีความยาว909 เมตรแต่ถ้าเดินด้านนอกจะ1 กิโลประมาณพอดีเสร็จแล้วนะครับบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งหลายๆท่านสายโชคสายลาภท่านมาถึงท่านก็จะไปขอพรเพราะว่าท่านอยู่ที่นี่มา4 ปีท่านให้โชคลาภกับผู้ที่มาเที่ยวชมพระป่าพุทธชินวงศารามไปแล้วรางวัลที่1ไปถึง9 ท่านครับท่านที่มาใหม่ครับท่านได้ยินเสียงนี้แล้วมารับของที่ระลึกได้นะครับหรือท่านที่รับของที่ระลึกไปแล้วอยากจะนั่งสวดมนต์ก็ไปนั่งสวดมนต์ได้นะครับในเวรท่านด้านหลังจะมีบทมหาจักรพรรดิอยู่นะครับของแผ่นพับท่านไปนั่งสวดมนต์ได้เลยนะครับหรือหากท่านมีความประสงค์จะ
ให้ทางวัดบางสกุลนะครับให้กับผู้ที่เสียชีวิตของท่านก็มาที่บริเวณหน้าองค์พญานาคนะครับที่อยู่ตรงนี้สองท่านนะครับองค์ปู่องค์ย่าท่านไปเขียนชื่อนามสกุลใส่กระดาษแล้วนำชื่อนามสกุลใส่ขันโตกนะครับใส่พานโตกใหญ่ท่านเขียนชื่อไว้แล้ววันที่ 14ทางวัดจะจัดพิธีบางสกุลให้กับที่ท่านเขียนชื่อเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านไปเขียนชื่อใส่ตรงนั้นได้เลยนะครับนะหรือท่านจะบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการบางสกุลนะครับก็นำปัจจัยใส่ที่ตู้บริจาคนั้นได้เลยนะครับมีใครยังไม่ได้รับของลึกขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับพระอาจารย์ท่านมาแล้วนะครับมากราบพระอาจารย์มารับของที่ระลึกนะครับขึ้นมาได้เลยครับเชิญเลยครับตรงนี้เป็นฝั่งนี้ขึ้นเดินขึ้นมาเลยครับไม่ต้องนั่งก็ได้ครับไม่ต้องนั่งเยอะครับท่านมารับของฟรีเลยนะครับแต่ร่วมบุญได้นะครับตามกำลังศรัทธาเพราะว่าเราตรงนี้จะเป็นการร่วมทำบุญถวายพระอาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรของทางวัดสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะโยมยายเดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาเลยมานีโลกรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาเจริญพรคณะสัตยาติโยมนะใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกจากทางวัดจากพระอาจารย์พระครูไทยก็เดินขึ้นมาเลยนะคุณโยมไม่ต้องลังเลไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้นพระอาจารย์มอบให้ทุกคนฟรีนะวันนี้ย้ำว่าฟรีนะคุณโยมใครที่จะร่วมทำบุญก็ใส่ขันโตกได้เลยตกมหาเศรษฐีนะวันนี้ใส่แล้วอธิษฐานด้วยนะโยมนะทำบุญแล้วขอให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญกลับมาช่วยกันสร้างวัดนี้นะขึ้นแถวเดียวโยมขึ้นซ้ายลงขวานะครับขึ้นซ้ายลงขวาเดินต่อแถวมาโยมยืนขึ้นก็ได้โยมไม่ต้องนั่งลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยไม่ต้องนั่งนะครับลุกขึ้นเลยรับของที่ระลึกเสร็จแล้วยังไม่ต้องรีบกลับไปไหนนะครับให้เดินไปที่หน้าพญานาคมีโต๊ะสีทองนะคุณโยมมีกระดาษให้เขียนชื่อนามสกุลของตัวเองแล้วก็ชื่อผู้ล่วงลับแล้วก็เอาใส่ในทับตกไว้เพื่ออะไรเนี่ยทางวัด13 14 15พระอาจารย์จะสวดทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้ล่วงลับสวดอภิธรรมให้ทุกวันในเวลา 10 นาฬิกาหรือ 10 โมงเช้าของทุกวันญาติโยมก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดไว้นะจะเขียนเฉยๆก็ได้หรือจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ตู้บริจาคก็ได้นะคุณโยมนะตามกำลังศรัทธานะแล้วแต่ได้เลย1 บาทก็ได้10 บาทก็ได้20ก็ได้หรือ100ก็ดีนะคุณโยมนะ 1,000 บาทได้ไหมได้เหมือนกันคุณโยมจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะแม่เดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยครับใครที่ยังไม่ได้เดินขึ้นมาเลยนะในวันนี้นะเนื่องในวันมหาสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้พระอาจารย์พระครูไทยเมตตาเปิดให้เราชาวพุทธทั้งหมดทั้งมวลได้ขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ9 แผ่นดิน 9 ประเทศแต่ตอนนี้เป็น10 แผ่นดิน 10 ประเทศนั่นก็คือมีประเทศภูฏานเข้ามาเพิ่มอีก1 ประเทศนะคุณโยมก็สามารถขึ้นไปกราบสักการะได้บนเศียรขององค์สตานคราชพญามุจลินขึ้นได้อย่างไรเดินขึ้นบันไดขึ้นไปได้เลยนะคุณโยมนะเดินวนขึ้นไป109นะ109 ขั้นคุณโยมสามารถเดินขึ้นไปได้ไปเช็คอินถ่ายรูปตรงปากพญานาคว่าเรามาถึงแล้วม่อนพญานาคได้เลยนะครับถ่ายรูปได้ทุกจุดทุกมุมนะคุณโยมนะแต่ระหว่างถ่ายรูปคุณโยมก็ขออนุญาตท่านนิดนึงนะขออนุญาตใครขออนุญาตที่อยู่ด้านหลังของโยมนั่นแหละนะบอกว่าปู่ย่าหนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะท่านอย่าดูนะขอให้ยิ้มหน่อยนะ
อย่าลืมนะโยมนะหันหลังกลับไปแล้วเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะด้วยนะชื่อนามสกุลของเราและผู้ล่วงลับก็คือญาติของเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเขียนชื่อได้เลยนะใส่ขันโตกไว้นะเขียนอย่างเดียวก็ได้หรือจะร่วมทำบุญก็ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญคุณโยมเดินต่อแถวขึ้นมาเลยครับขึ้นซ้ายลงขวามารับวัตถุมงคลของที่ระลึกกับพระอาจารย์พระครูไทยนะท่านไม่ได้เจอยากนะโยมนะบางท่านบอกโอ้ก็จะเจออาจารย์พระครูไทยยากมากท่านเขาเจอยากไม่ใช่โยมนะโยมมาทำบุญบาทเดียวหรือว่าตั้งใจมาเจอท่านนะถ้าจังหวะตรงกันก็เจอกันตลอดเดินเข้าไปเลยคุณโยมเป็นแถวเข้าไปนะเข้าไปรับทีละท่านทีละท่านรับเสร็จแล้วก็เดินวนออกทางขวาผ่านด้านหน้าอาตมาคุณโยมเดินต่อแถวขึ้นมาเลยนะครับส่วนญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญผ้าป่าสร้างอุโบสถวัดป่าพุทธชินวงศารามตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอุโบสถแบบล้านนานะญาติโยมก็เห็นแบบตามตรงต้นผ้าป่านั้นได้เลยนะครับถ้าอยากเห็นก็ทำยังไงถึงจะได้เห็นอุโบสถไวๆก็ช่วยกันสร้างนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะ20 บาท100 บาทช่วยกันเดี๋ยวก็เสร็จเองตามแบบแผนนะครับโยมเดินขึ้นทางซ้ายลูกจะมานี่ใช่ไหมเชิญโต๊ะพระป่านะบนโต๊ะจะมีอยู่2 พุ่มเชิญเลยคุณโยมมี2 พุ่มนั้นเป็นผ้าป่าสร้างอุโบสถส่วนบนโต๊ะเคียงนะที่เป็นพุ่มนะที่มีระยิบระยับนิดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นของทางโรงเรียนบ้านห้วยแก้วหลวงนะมาขอความอนุเคราะห์ตั้งกองผ้าป่าที่นี่เพื่อเป็นทุนการศึกษาเป็นทุนในการใช้จ่ายในโรงเรียนเราก็อยากจะช่วยสงเคราะห์เด็กๆก็ช่วยกันได้นะคนละ10 บาท20 บาทได้หมดเลยคุณโยมนะตามกำลังศรัทธาทำบุญไม่ต้องบีบบังคับตัวเองนะรับของที่ระลึกแล้วอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองและญาติผู้ล่วงลับบรรพบุรุษของเราใส่ไว้ในขันโตกด้านหน้าองค์ท้าววิรูปักโขนาคราชและพระนางนพเกตนาคินีนะคุณโยมนะคุณโยมเมื่อกี้หนูน้อยเอากระดาษนี้มาใส่ตรงนี้ไม่ใช่นะลูกนะใส่ตกบนโต๊ะได้เลยนะเอาไปใส่ตกที่โต๊ะได้เลยครับใส่ตกที่โต๊ะได้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพระอาจารย์จะทำการสวดพระอภิธรรมให้ในเวลา10 นาฬิกา 10 โมงเช้านะครับก็เจริญพรนะญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็เดินขึ้นมาได้และตอนนี้ทางวัดก็มีให้บูชานะก่อเจดีย์ทรายตาลตุง12 นักษัตริย์12 ราศีหรือตุงไส้หมูก็มีนะคุณโยมนะมีตุงไส้หมูน้ำมันตะเกียงเนี่ยใครที่รู้สึกว่าชีวิตเราทำไมเดินทางมาแล้วมืดมนจังเลยก็ไปเติมแสงสว่างด้วยกันบูชาน้ำมันตะเกียงน้ำมันที่อื่นจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่ม่อนพญานาคพระอาจารย์ไม่เคยขึ้นราคาเลยนะคุณโยมนะขวดละ20 บาทตลอดกาลและตลอดไปนะครับญาติโยมก็สามารถบูชาน้ำมันไปเติมตะเกียงน้ำมันเพื่อเสริมแสงสว่างให้แก่ชีวิตของเราได้เมื่อเรามาเติมน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตและครอบครัวของเราแล้วนะอย่าลืมนะคุณโยมนะสงกรานต์อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คือก่อเจดีย์ทรายตาลตุง12 ราศีนะคุณโยมนะหิ้วทรายเข้าวัดนะก่อเจดีย์ทรายนะแต่โยมไม่ต้องก่อหรอกพระอาจารย์ออกแบบไว้ให้หมดแล้วโยมแค่มีหน้าที่ตักทรายตรงกองทรายแล้วก็ไปใส่ให้เต็มเท่านั้นนะคุณโยมแล้วก็บูชาตุงไปปักบนเจดีย์ทรายเราจะทำการถวายเจดีย์ทรายในวันที่15 เมษายนในช่วงเช้านะครับขอเจริญพรนะคุณโยมท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็เดินขึ้นมาพาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพาลูกหลานเหลนหลนพามาได้หมดเลยคุณโยมนะบัดนี้พระอาจารย์พระครูไทยนั้นท่านได้เมตตานั่งปรกอธิษฐาน
มอบของที่ระลึก เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวและบ้านของคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2569 นะครับอย่าลืมนะคุณโยมนะใครที่อยากมีชื่อเสียงดังกว้างไกลนะหรือใครที่ทำธุรกิจหรืออยากให้ธุรกิจของตัวเองเป็นที่รู้จักก็อย่าลืมไปจุดประทัดบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะอย่าลืมนะคุณโยมนะยิ่งจุดนะมีหลายนัดนะ500 1,000 5,000 นัด 10,000 นัดนะก็ยิ่งเป็นที่รู้จักนะคุณโยมนะโยมไม่เชื่อลองไปจุดดูนะถ้าใครไปจุดประทัดจะมีคนถามว่าใครเป็นคนจุดนะคุณโยมนะโยมมาเลยโยมที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยนะที่อยู่ทางด้านพญานาคนี่เดินขึ้นมาด้านหน้าพระประธานได้เลยนะครับเดินเป็นแถวขึ้นมาขึ้นทางซ้ายมือลงทางขวามือเดินขึ้นมาเลยโยมตรงกลางนี่แหละบันไดตรงกลางขึ้นทางนู้นเดินขึ้นมารับเลยนะเจริญพรคุณโยมขึ้นมาเลยขึ้นมารับเลยรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะโยมไม่ต้องมาเรียกมาไถ่ตังค์หรือเปล่าไม่มีนะคุณโยมนะให้ฟรีหมดแล้วแต่โยมจะร่วมทำบุญก็ได้ตามกำลังศรัทธาพระอาจารย์สโลแกนของพระอาจารย์คือมีเท่าไหร่แจกให้หมดมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังได้ทีหลังแต่ถ้ามาช้าอาจจะอดก็ได้นะคุณโยมเพราะว่าของหมดที่คนสุดท้ายใครมาก่อนก็จะได้ก่อนนะมาก่อนอาจจะได้3 ชิ้นมาที่หลังอาจจะได้2 ชิ้นมาสุดท้ายอาจจะได้1 ชิ้นมาสุดท้ายอีกอาจจะไม่ได้เลยสักชิ้นเพราะว่าของหมดแล้วนะครับเห็นไหมมาตอนนี้ได้สายศีลหมดแล้วนะครับเพราะว่าแจกมาตั้งแต่เมื่อวานพระอาจารย์ให้ตัดไว้นะอาทิตย์ละ 2,000 เส้นนะคุณโยมไม่พอนะใครที่จะร่วมทำบุญก็ใส่ขันโตกได้นะครับตามกำลังศรัทธาเสร็จแล้วอย่าลืมไปตรงหน้าองค์พญานาคนะคุณโยมเห็นโต๊ะสีทองไหมโยมไปเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองแล้วก็ชื่อผู้ล่วงลับของเราแล้วก็ใส่ในขันโตกไว้พรุ่งนี้เช้าของวันที่13 14 15พระอาจารย์จะมีการสวดทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้ล่วงลับ1 ปีมี1 ครั้งนะคุณโยมนะโยมไม่ต้องมาด้วยตัวโยมเองก็ได้แต่เขียนชื่อนามสกุลไว้นะพระอาจารย์จะสวดให้ทุกคนทุกรายชื่อนะครับเขียนให้ทุกคนและทุกรายชื่อนะครับเขียนอย่างเดียวได้ไหมได้ถ้าจะร่วมทำบุญด้วยได้ไหมก็ร่วมทำบุญด้วยได้หมดนะคุณโยมนะก็ทำหน่อยนะคุณโยมนะเขียนชื่อนามสกุลนะคุณโยมนี่นะคุณนพดลจีนธรรมนะได้ขออุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ให้กับพ่อสุขอุ่นใจเมตตาอุ่นใจนะเสร็จแล้วเราอย่าลืมนะคำอธิษฐานด้วยนะคุณโยมอย่าเขียนเฉยๆนะข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ถึงแก่บรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณญาติสนิทมิตรสหายที่ได้รับโลกนี้ไปแล้วขอฝากกระแสบุญอธิษฐานส่งบุญอ้างเอาบุญพระศรีรัตนตรัยไปถึงหมู่ญาติดังกล่าวด้วยเทินขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในบุญอย่างเงี้ยโยมเขียนแล้วใส่ในขันโตกนี้ไว้นะโยมนะใครที่จะร่วมทำบุญใส่ในตู้บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าจะมีการทำบุญทักษิณานุปทานคุณโยมนะอย่าลืมนะคุณโยมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกเชิญนะครับใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกที่เพิ่งมาถึงก็เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชพระอาจารย์พระครูไทยนั้นยินดีต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะท่านมาแล้วเราก็ยินดีท่านจากไปแล้วเราก็ยังคิดถึงเชิญมารับของที่ระลึกได้ทุกท่านทุกคนนะครับเนื่องในวันมหาสงกรานต์ประจำปี 2569
พุทธบูชาธัมมบูชา เขียนด้วยนะคุณโยมนะเขียนชื่อนามสกุลนะเราจะอุทิศให้ใครก็เขียนชื่อเขาลงไปด้วยนะ วารังวันตัง เจริญพรคุณโยมที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกได้ยินเสียงอาตมาแล้วก็เดินมาด้านหน้าพระประธานมารับได้เลยนะครับ รับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอาตมาย้ำว่าฟรีเลยนะคุณโยมนะคุณโยมไม่ต้องพกตังค์มาแต่บาทเดียวพระอาจารย์มีของที่จะมอบให้ทุกคนเดินขึ้นมาเลยโยมเดินขึ้นมาเลยนะส่วนใครที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ขันโตกได้นะครับตามกำลังและศรัทธาไม่มากไม่น้อย มานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชา ก็เจริญพรคุณโยมขึ้นมาเลยใครที่ยังไม่ได้รับเดินขึ้นมาเดินต่อแถวขึ้นมาเลยนะครับนะอยากร่วมทำบุญก็ใส่ขันโตกได้นะคุณโยมนะตามกำลังศรัทธาทางวัดไม่บังคับว่าจะต้องทำเท่านั้นเท่านี้นะเสร็จแล้วรับของที่ระลึกแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคุณโยมนะอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชนนะผู้ล่วงลับบรรพบุรุษของพวกเราจะทำเฉยๆเขียนเฉยๆก็ได้คุณโยมนะเราทำเอกสารกระดาษที่เราเขียนชื่อมาให้แล้วมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวา เจริญพรนะคุณโยมนะทุกท่านทุกคนเลยนะทางพระอาจารย์พระครูไทยวัดป่าพุทธชินวงศารามเปิดโอกาสให้ท่านญาติโยมทุกท่านที่น่ารักทุกคนได้ทำบุญให้กับบุพการีผู้มีอุปการะคุณให้กับเราทุกท่านนะนั่นคือบิดามารดาปู่ย่าตายายตาทวดยายทวดของพวกเราด้วยการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของพวกเราและชื่อผู้ร่วมรับใส่ขันโตกตรงหน้าองค์พญานาคโต๊ะสีทองนะเพื่อที่ทางวัดนั้นจะได้นำรายชื่อทั้งหมดมาทำบุญในทุกวันคือวันที่13 14 15ในช่วงเวลา10 โมงเช้าของทุกวันก็จะมีการทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้วายชนประจำปีทุกปีนะครับเปิดโอกาสให้ญาติโยมที่ไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้กับบรรพบุรุษก็วันนี้ท่านก็มาที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของวัดม่อนพญานาคก็ได้ทำบุญร่วมกันก็เจริญพรนะคุณโยมใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกเดินขึ้นมาเลยคุณโยมเดินขึ้นมาเลยครับนะเดินต่อแถวขึ้นมาขึ้นซ้ายมือลงขวามือนะทางนั้นถูกต้องแล้วคุณโยมเดินขึ้นมารับได้เลยรับกับหลวงพ่อนะคุณโยมนะรับน้ำมนต์รับฟรีคุณโยมแล้วแต่โยมจะทำบุญตามกำลังศรัทธาใส่ขันโตกได้เลยถ้าทำบุญพระป่าสร้างอุโบสถก็เชิญได้นะคุณโยมอุโบสถเป็นแบบไหนนะตอนนี้เพิ่งตอกเสาเข็มไปโยมถ้าอยากเห็นว่าเป็นแบบไหนก็ต้องช่วยกันทำในวันนี้แหละนะกำลังมีเยอะเราก็จะสร้างเสร็จไวนะและเราก็จะเห็นตามแบบที่ติดไว้ตรงนั้นนะครับบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆัง ขอต้อนรับคณะศรัทธาจากคณะพุทธบุตรศิษย์องค์อาจารย์จังหวัดชลบุรีนะครับได้นำพระบรมสารีริกธาตุจำนวน99องค์ด้วยกันนะคุณโยมนะมาอัญเชิญมาถวายที่วัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชในวันที่12เมษายนพุทธศักราช
69นี้นะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะคุณโยมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคุณโยมนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิกับท่านคณะศรัทธาพุทธบุตรศิษย์องค์นาจาจังหวัดชลบุรีที่ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาให้พวกเราชาวพุทธทุกคน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสุธรรมาพระบรมสารีริกธาตุนี่มีที่มานะคุณโยมนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะล่องลอยมาโดยอากาศนะครับทางศิษย์ของพุทธบุตรทางคณะพุทธบุตรศิษย์องค์นาจาชลบุรีได้นำมาจากชมรมรักพระบรมธาตุแห่งประเทศไทยนะครับและจากถ้ำปูถ้ำปลาถ้ำปุ่มถ้ำปลาจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคุณโยมนะก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกเดินขึ้นมาเลยนะคุณโยมนะเอาเด็กน้อยดีใจใหญ่ได้ออกทีวีด้วยนะมาวัดม่อนพญานาคลองสดับกันไปดูนะถ้ำข้างล่างก็มีทีวีอีกนะลูกนะว่ามีออกทีวีจริงหรือเปล่านะเอาเดินขึ้นมาเลยโยมใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะครับเดินขึ้นมาเลยส่วนใครที่รับของที่ระลึกเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคุณโยมนะไปร่วมด้วยช่วยกันก่อเจดีย์ทรายด้านหน้าองค์สตานาคราชพญามุจลินใต้ต้นมหาโชคที่มีผ้าสีแดงผูกไว้นะคุณโยมญาติโยมนะข่าวดีนะครับทางวัดนั้นมีผ้ากำพลสีแดงผูกที่ต้นมหาโชคเพื่อเสริมดวงโชคชะตาชีวิตให้มั่งคั่งได้ร่ำรวยสีแดงนั้นเป็นสีของมหาอำนาจเป็นสีของแห่งเจ้าป่าเป็นสีแห่งของพระศรีอริยเมตไตรเป็นสีของดวงอาทิตย์เป็นสีของประจำวันอาทิตย์นะคุณโยมพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาญาติโยมนะเอามาพอดีเลยญาติโยมจากนนทบุรีเอามาถวายพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันมาญาติโยมที่อยู่ในถ้ำนี้นะตั้งจิตอันเป็นกุศลนะคณะจากพุทธศิษย์พุทธบุตรศิษย์องค์นาจาจะได้น้อมถวายพระบรมสารีริกธาตุ99องค์นะขึ้นมาด้วยกันนะตั้งจิตเดี๋ยวทางคณะเขาจะเป็นผู้นำในการถวายนะครับครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับผมในนามตัวแทนคณะพุทธบุตรศิษย์องค์นาจาวันนี้ได้น้อมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน99พระองค์วันนับรวมสันฐานรวมที่มาพระบรมสารีริกธาตุจากชมรมรักพระบรมธาตุแห่งประเทศไทยและถ้ำหลวงถ้ำปลาจังหวัดเชียงรายขอน้อมศรัทธาญาติโยมกล่าวคำถวายย่อๆพร้อมกันและอนุโมทนาด้วยนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณยุการดาได้ประกอบพิธีอัญเชิญเทวดาประกอบพิธีการถวายในครั้งนี้นะครับกราบเรียนครับกราบขอโอกาสพระเจ้าทุกคนขออนุญาตชุมนุมเทวดานะคะนะโมพร้อมกันสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะยะถาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิบูชาสังฆบูชาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสีวังนามัสสามิอาหังวา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสิวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิคาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสิวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสิวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสิวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสีสาหัสสะสุตัมมา ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสิวารีสัมมาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัม
สีสาหัสสุธัมมังพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังวันตังสีวารีสมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมินะโมพุทธายะนะพุทธะไตรรัตนะยะมานีโลกรัตสีสาหัสสุธัมมังพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุมะยังอิมังอะระหะโตสรีระธาตุสัปปริวารังพุทธศาสานิกานาปัสสาทะสังเวคะปฏิลาภายะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตอะยังพุทธศาสานิกานาปัสสาทะสังเวคะปฏิลาภายะอะระหะโตสรีระธาตุยาทานัสสะอานิสังโสอัมหากันเจวะมาตาปิโตอาทีนันจักปิยะชะนานาทีฆะรตังหิตายะสุขายะสังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายในนามคณะพุทธบุตรศิษย์องค์นาจาขอน้อมถวายพระบรมสารีริกธาตุจำนวน99พระองค์พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพระคุณเจ้าได้โปรดรับไว้เพื่อการสักการะบูชาแก่เหล่าพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทั่วไปด้วยเถิดอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสุธัมมังพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิคาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ มาจากองค์ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุตัมมา อาทิตย์ที่แล้ว พุทโธธัมโมสังโฆ ไปหาองค์นาจาย ะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ไปดู อาทิอานังวา พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ สีวาลีจมหาเถ พระมาสร้าง รั อยู่ ง ที่ม่อนพ อา ญานาค หังวันทามิทุระโต ไปดูองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม อาหังวันทามิกา เมื่อวานก็ทำพิธีเปิด อา ขาย หังวันทา ก็ มิ ไปดู สัพ มั พ งก โส ร พุทธ แล้วก็จบท้ายด้วยพระอาจารย์ บูเชมิ ที่ไปไม่มีแผนไปแบบอยากไปเลยแล้วก็ไปก็ไม่มีแผนว่าจะไปที่ไหนไปดูที่นั่นมีเฉพาะไปดูฐานพระอย่างเดียวและพระบรมสารีริกธาตุนี้ถือว่าท่านเทพนาจารย์เต็มเลยหรือว่าโยมศรัทธาที่นี่ก็แล้วแต่กล่าวให้เป็นความเกี่ยวข้องความเชื่อมโยงสายใหญ่ในการที่พวกเราจะได้ทำให้พุทธศาสนาไปด้วยกันจนถึงพันปีต่อไปถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรสิ่งเหล่านี้ที่พวกเราทำสร้างด้วยแรงศรัทธาสิ่งนี้ที่พวกเราถวายเบื้องบนก่อนด้วยด้านบนเบื้องบนเบื้องล่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาประจำตัวพวกเราและขออานิสงส์ในการน้อมถวายพระบรมสารีริกธาตุที่พวกเราได้เดินทางมาตั้งแต่จังหวัดชลบุรีมาถึงที่นี่วัดป่าพุทธชินวงศารามด้วยความศรัทธาที่ตั้งมั่นในบุญกุศลบารมีในวาสนาที่มีความเชื่อมโยงผูกพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันก็ขออนุโมทนาให้ทุกคนได้ฝากกระแสจิตไปที่นี่ท่านเป็นพุทธธรรมสังฆะเป็นรูปลักษณ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นดวงจิตของเทพนาคาก็ดีของพระนครก็ดีของพระแม่โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ใต้บาดาลจงประทานพรให้คณะญาติโยมพุทธบุตรศิษย์องค์ญาจาที่เดินทางมาน้อมนำถวายพระบรมสารีริกธาตุปฏิสถานเป็นการถาวรอย่างวัดป่าพุทธชินวงศารามซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมแรงแห่งศรัทธาแล้วก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมแห่งพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่เสียงน้ำมนต์ชั้นที่7ขององค์สัตตนาคราชพญามุจลินถึงส่วนหางเกือบ1 กิโลมีแต่พระบรมสารีริกธาตุนิยมนะที่เห็นและไม่เห็นที่รู้และก็ไม่รู้คนที่รู้ก็สัมผัสได้คนที่เห็นก็เห็นทั้งตาในและตานอกดังนั้นสิ่งที่พวกเรานำมาถวายนี้จะประดิษฐานบนเสียรองค์สัตตนาคราชพญามุจลินชั้นที่9ซึ่งด้านบนนั้นมีจำนวนทั้งหมด10 ประเทศ10 แผ่นดินส่วนนี้ก็คือภูฏานได้อัญเชิญมาประดิษฐานกับประเทศศรีลังกาดังนั้นสิ่งนี้ก็ถือว่าพวกเรามีความสัมพันธ์กันมีอานิสงส์ร่วมกันและก็มีวาสนาต่อกันและก็คงจะได้มาเจอกันอีกไม่พบกันประชาติขอให้ได้พบกันในยุคพระศรีอริย
รับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปจิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตปะระวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพรังชัยสิทธิทานังระมังสติภกยังสุขังพรังสิริอายุจวโนจะภคังวุติจยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขานุสุโมหุโตจะสุยิทังพระมัจจามิสุปทาคินังปทาคินังอรหัตมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานังปันตเตปทาคินาสัพพะสัพพะโสสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจงวินาศสันตุสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติภะวันตุเตพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาญาติโยมหันหน้ามาทางองค์พระนะครับหันหน้ามาทางนี้เราจะได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำเอานั่งเลยวันตามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณพุทธสิทธิองค์อาจารย์นะครับสีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาทุอาทิอานังวาไปทางโน้นกันหันหน้าไปทางสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณรับของที่ระลึกกันมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพ
พโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรัง ญาติโยมเชิญรับของได้นะครับ ตอนนี้เดินต่อแถวขึ้นมาเลยนะครับญาติโยมที่ยังไม่ได้รับเดินต่อแถวขึ้นมาเลยขึ้นทางนี้นะโยมนะขึ้นซ้ายลงขวาเดิน
นขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาเลยมาแรกก่อนนะครับใครที่ร่วมทำบุญใส่ขันโตกนี้ก็ได้นะครับรับของที่ระลึกเสร็จแล้วอย่าลืมลงไปที่โต๊ะสีทองนะคุณโยมนะไปเขียนชื่อนามสกุลของเราและบรรพบุรุษผู้ล่วงลับของเราญาติของเราเพื่อนของเรานะเขียนชื่อนามสกุลไว้พรุ่งนี้เช้าเวลา 10 โมงพระอาจารย์พระครูไทยท่านจะได้นำพระสงฆ์สามเณรสวดทำบุญทักษิณานุปทานให้กับบรรพบุรุษนะให้กับผู้ล่วงลับในประจำทุกปีในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์13 14 15เป็นประจำทุกปีนะครับ1 ปีมี 1 ครั้ง1 ปีมี 1 ครั้งเขียนชื่อนามสกุลเฉยๆได้ไหมเขียนได้ครับหรือใครที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ในตู้นะได้ตามกำลังศรัทธาเหมือนที่ขันโตกเนี่ยคุณโยมยืนขึ้นโยมลุกเลยรับเสร็จแล้วไม่ต้องวนไปทางนู้นนะให้วนขวานะรับเสร็จแล้ววนขอออกทางนี้เลยรับเสร็จแล้ววนออกทางนี้เลยครับเดินหันไปเลยสีวารีจะมหาเถรังวันทามิเจริญพรนะคุณโยมนะไปเขียนชื่อนามสกุลของเราแล้วก็ญาติผู้ล่วงลับของเราด้วยนะครับพระอาจารย์จะได้ทำพิธีให้สวดให้ทุกคนทุกดวงจิตวิญญาณก็จะมารับบุญกันในวันที่13 14 15ใครที่ทำบุญในนี้แล้วนะอย่าลืมนะโยมนะไปหิ้วทรายก่อเจดีย์ทรายด้านหน้าองค์สตานาคราชพญามุจลินนะที่มีตุง12 ลักษัตริย์ตุงไส้หมูปักเตรียมเต็มเรียงรายไปเลยนะครับคุณโยมปักไปเลยนะครับ1 ปีมี 1 หน1 ปีมี 1 ครั้งนะครับโยมไม่ต้องไปก่อเองนะพระอาจารย์เอาไม้มาทำแบบเจดีย์ทรายไว้ให้แล้วนะเจดีย์ทรายแบบ4 ทิศญาติโยมก็สามารถตักทรายเข้าไปเติมให้เต็มนะคนละคุคนละถังเดี๋ยวก็เต็มเองนะครับพระอาจารย์บอกว่า3 ปีนะคุณโยมนะทรายตรงนั้นที่โยมก่อเจดีย์ทรายในวันนี้จะนำขึ้นไปสร้างฐานองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิเมตตาประชาไทยรวมใจราชภักดีที่จะประดิษฐานอยู่บนเขาม่อนพญานาคนะคุณโยมใครที่ไปถวายทรายตรงนั้น1 ถังเท่ากับโยมคือ1 ดวงจิตที่บันทึกบุญเข้าไปใต้ฐานขององค์พระพุทธเมตตามีความกว้างทั้งหมด60 คูณ 60 เมตรมีเสาทั้งหมด201 ต้นนะครับโยมทำบุญในวันนี้โยมก็ได้ฝากกระแสบุญไว้แล้วนะส่วนใครที่เห็นต้นพระป่านี่คือต้นอะไรสีเขียวๆเนี่ยนะโยมนะโยมมองตรงคนต้นโยมจะเห็นแบบอุโบสถโยมเดินขึ้นมาเลยใครที่เพิ่งมาถึงเดินขึ้นมารับเลยรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณโยมนะแล้วแต่โยมจะทำบุญก็ได้ตามกำลังศรัทธานะครับเดินขึ้นมารับเลยโยมพาลูกพาหลานพาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนพามาได้หมดนะมารับได้หมดเลยได้ทุกคนมารับน้ำมนต์ให้พระอาจารย์พรมน้ำมนต์บางทีโยมอาจจะไม่กล้าขอใช่ไหมเดี๋ยวอาตมาจะเปิดทางให้นะคุณโยมนะพระอาจารย์อาจจะเกรงใจพรมให้แค่นิดเดียวนะโยมสามารถบอกได้ว่าพระอาจารย์ครับหนูขอเยอะๆหน่อยได้ไหมน้ำมนต์เอาแบบฉ่ำๆเลยไงโยมนะพอดีพระอาจารย์ท่านพรมให้นิดเดียวบอกขอเยอะๆเลยอย่างเงี้ยสีวารีจะมหาเถรังวันทามิตุระโตนิมนต์นะครับท่านพระคุณเจ้านะครับนิมนต์ในการนิมนต์ขึ้นมาถวายการต้อนรับณวัดป่าพุทธชินวงศารามขอถวายการต้อนรับและขอเจริญพรคณะศรัทธาทุกท่านที่ได้เดินทางมานิมนต์นั่งนะครับนิมนต์นั่งครับ
โยมใส่ได้เลยโยมจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะต้นผ้าป่าก็มีนะอย่าลืมนะโยมนะเด็กๆดีใจกันใหญ่ได้ออกทีวีด้วยมาวัดม่อนพญานาคนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาวันนี้พระอาจารย์พระครูไทยจริงๆก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับเดือนนี้เป็นเดือนอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์ได้เปิดให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ9แผ่นดินและตอนนี้เป็น10แผ่นดิน10ประเทศด้วยกันนะครับบนเสียงขององค์สตนาคราชพญามุจลินตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมานะคุณโยมขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันได้นะคุณโยมอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่โต๊ะสีทองหน้าองค์พญานาคในถ้ำนี้นะครับในถ้ำนี้มีโต๊ะสีทองให้กับญาติโยมเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองและชื่อผู้ล่วงลับคือญาติสนิทมิตรสหายบุพการีชนผู้มีอุปการะคุณแก่เรานะครับให้เราเขียนชื่อนามสกุลไว้นะเขียนอย่างเดียวก็ได้หรือจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ตู้บริจาคก็ได้นะครับตามกำลังศรัทธา1 บาท10 บาท20 บาทได้หมดเลยนะครับสาธุนายก่อนนะสุมาสเก้าดำหัวพระอาจารย์พระพุทธไทยก็ขอพระอาจารย์นี้ก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงให้โยมพ่อเองก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะสาธุนะครับพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยเจริญพรนะคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะร่วมทำบุญกันได้โยมนั่นคือผ้าป่าสร้างอุโบสถนะครับวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคกำลังจะสร้างอุโบสถศรัทธาอาจจะสงสัยว่าคณะศรัทธาสงสัยว่าโบสถ์เป็นแบบไหนยังไม่รู้โยมเห็นแต่แบบนะแต่ถ้าอยากให้เห็นไวๆก็ช่วยกันติดนะ
เดี๋ยวก็จะเสร็จเองนะถ้าเรามีกำลังเยอะมีศรัทธาที่หนักแน่นเหนียวแน่นก็จะเสร็จไวนะครับเจริญพรคณะศรัทธาเพิ่งที่เดินทางมาในถ้ำนี้นะเชิญขึ้นมารับของที่ระลึกกับพระอาจารย์พระครูไทยนะบัดนี้ท่านได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์เจริญพรไปยังคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับวัดป่าพุทธชินวงศ์สารามม่อนพญานาคราชยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสายบุญทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะมาจากทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกมีหลายจังหวัดด้วยกันที่ได้เดินทางมาเหนือสุดก็อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้เดินทางมาวันนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุมาจากถ้ำปุ่มถ้ำปาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจากคณะศิษยานุศิษย์ของพุทธบุตรศิษย์องค์นาจาจังหวัดชลบุรีชมรมคนรักพระบรมธาตุแห่งประเทศไทยได้นำพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด99พระองค์ด้วยการได้มาประดิษฐานเป็นการถาวรที่วัดป่าพุทธชินวงศารามนะโยมเชิญเลยครับเชิญเลยโยมเชิญเลยครับเดินขึ้นมารับได้เลยรอได้เลยพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุตัมมาแจกฟรีโยมสโลแกนของพระอาจารย์มีเท่าไหร่แจกให้หมดไม่หมดไม่หยุดนะมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังได้ทีหลังแต่ถ้ามาช้าหมดเอาแน่นอนเพราะว่าหมดคนสุดท้ายแล้วเงี้ยแล้วก็มีบางท่านมาทำบุญด้วยได้ไหมทำตรงไหนด้านหน้าโยมนะเห็นไหมข้างหน้าโยมเห็นพญานาคไหมโยมมองข้ามไปแล้วนั่นแหละบางท่านถามว่ารับของที่ระลึกร่วมทำบุญที่ไหนใส่กระโตกได้เลยโตกนี้จะเป็นโตกที่ไปทั่วทั้งม่อนนะไปทุกจุดเลยถ้าโยมทำบุญในโตกแล้วไปที่ใดเงียนหน้ามองข้างบนเห็นอะไรโยมแสงสว่างนั่นแหละค่าไฟค่าหลอดไฟมองตรงพื้นนี่ทำไมสะอาดจังเลยนี่แหละใช้เงินในเนี้ยซื้อน้ำยาทำไมประคำมีแจกฟรีนะใครมา13 14 15แจกประคำฟรีนะครับนะมาวันนี้ยังไม่มีนะโยมนะ13 14 15พระอาจารย์แจกนะแจกฟรีนะครับเป็นจังหวะเป็นโอกาสและเวลานะครับตอนนี้กำลังเร่งการใส่พระอยู่นะคุณโยมนะแจกให้ฟรีไม่มีบูชานะครับนะแล้วแต่โยมจะทำบุญกันตามกำลังศรัทธาใส่ขันโตกได้เลยจาก10 บาท20 บาท1 บาท100ก็ดี1,000ทำได้ไหมทำได้โยม 1,000 บาทก็ทำได้ 10,000ทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนเดิมนะคุณโยมนะ20 บาทก็เป็น20 บาท1ในล้านนะคุณโยมนะเจริญพรคุณโยมลุกขึ้นลุกเลยเดี๋ยวนะโอ้ยหัวเข่าดังแก๊กนี่เรียบร้อยนะคุณโยมลุกไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะเรามีโรงพยาบาลวัดมอดมีโรงพยาบาลนะใครไม่สบายก็โรงพยาบาลภูกำยาวนะเป็นที่หมายเลยอาณาจักรภูกำยาวนะครับญาติโยมอย่าลืมไปทำบุญกองเจดีย์ทรายด้วยนะครับก่อเจดีย์ทรายหิ้วทรายเข้าวัดในวันที่13 14 15แต่ที่นี่เราก็เริ่มหิ้วทรายเข้าวัดกันแล้วญาติโยมอาจจะงงว่าวัดมาอยู่กลางทุ่งนาแล้วโยมจะไปหิ้วทรายที่ไหนโยมไม่ต้องห่วงนะโยมนะพระอาจารย์ได้หิ้วทรายจากท่าทรายมาลงไว้หน้าองค์สตานาคราชแล้วโยมมีหน้าที่หิ้วถังไปตักทรายมาใส่ในแบบเจดีย์ทรายเท่านั้นเองนะครับญาติโยมที่เขียนชื่ออยู่ตรงโต๊ะสีทองเขาทำอะไรกันนั่นเขียนชื่อผู้ล่วงลับนะคุณโยมมาเล
เลยที่เพิ่งมาถึงเดินขึ้นมาเลยครับ เดินมาเลยถ้าโยมมาช้ากว่านี้อาจจะไม่ได้เลยนะโยมนะมาช้ากว่านี้อาจจะไม่ได้นะเดินต่อแถวขึ้นมาเลยไม่ต้องนั่งนะลุกขึ้นเลยยืนอย่างเดียวนะใครที่จะร่วมทำบุญก็ใส่ขันโตกนะที่รับของที่ระลึกหรือใครที่จะร่วมทำบุญสร้างอุโบสถก็ตรงต้นพระป่านะครับสร้างโบสถ์นะวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวารีสัมมาเทรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวัน เดี๋ยวพระอาจารย์พ่อไปเข้าทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะคุณโยมนะไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งท่านไม่อยู่รับได้ไหมรับได้เหมือนเดิมรับได้เหมือนเดิมอาจจะเปลี่ยนรูปเองนะคุณโยมนะเอาขึ้นมารับได้เหมือนเดิมครับรับได้เหมือนเดิมเข้ามารับได้เลยนะถ้าอยากได้นโมเยอะๆบอกได้นะโยมนะอยากได้เยอะๆเลยโยมถือโอกาสรดน้ำโยมวันนี้แหละเจริญพรโยมขึ้นมาเลยนะโยมมากันเยอะมากันหลายวันนี้ระวังลื่นนะโยมทำไมถึงมีน้ำฝนไม่ตกน้ำมนต์โยมน้ำมนต์วันทามิตุระโตสะดุ้งเลยแสดงว่ามีของโยมหยิบเลยครับหยิบแล้วเดินออกมาเลยตรงนี้หยิบได้ทั้งหมดข้างบนที่อยู่บนนี้ให้โยมฟรีให้โยมนะแล้วแต่โยมจะทำบุญก็ใส่ขันโตกตรงบันไดได้เลยตามกำลังศรัทธานะครับหยิบได้เลยโยมหยิบได้เลยทั้งหมดหยิบได้เลยเอาสแกนนู่นเนี่ยโยมเห็นไหมนะสีน้ำเงินธนาคารกรุงเทพนะวัดป่าพุทธชินวงศารามสแกนได้เลยโยมจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องรีบนะลูกนะเอาของก่อนนะเอาของก่อนสีวารีสัมมาเทรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธะเจริญพรนะคุณโยมนะเดินทางมาแต่ไกลนะยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยินท่านมาเราก็ดีใจท่านไปแล้วเราก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับทุกคนที่มาที่นี่ล้วนแล้วทุกคนไม่ได้บังเอิญทุกคนล้วนแล้วถูกกำหนดให้โดยเดินทางมาวัดม่อนพญานาคนะครับอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะสีทองด้านหน้านะคุณโยมนะแล้วก็เขียนชื่อผู้ล่วงลับด้วยญาติของเราพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายเราเขียนเลยโยมพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าพระอาจารย์พระครูไทยจะได้นำพารายชื่อทั้งหมดเข้าร่วมพิธีทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้ล่วงลับทุกคน1 ปีมีแค่ครั้งเดียวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่13 14 15ของทุกปีนะครับ1 ปีแค่ครั้งเดียวก็คือช่วงในเทศกาลมหาสงกรานต์ให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้กับพ่อกับแม่แต่มาที่นี่เราก็มีจุดให้ญาติโยมนั้นได้เปิดโอกาสได้ทำบุญให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องของพวกเรานะครับเจริญพรนะญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็เดินขึ้นมารับได้เลยยังรับได้เหมือนเดิมนะคุณโยมเพิ่มเติมไม่มีนะครับรับได้เหมือนเดิมนะ
รับตรงนี้เสร็จแล้วโยมก่อเจดีย์ทรายกันหรือยังนะถ้ายังไม่ได้ก่อเจดีย์ทรายเชิญด้านหน้าองค์พญานาคมีทรายให้ญาติโยมได้นะไปตักแล้วก็ไปร่วมทำบุญเจดีย์ทรายด้านนอกนะเดินทะลุประตูออกไปได้เลยและใครที่อยากมีชื่อเสียงดังๆทำธุรกิจอยากเป็นที่รู้จักนะค้าขายอยากให้คนจดจำให้ไปจุดประทัดบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณทำไมไปจุดประทัดแล้วถึงเป็นคนดังโยมไม่เชื่อลองไปจุดดูนะจะมีคนถามว่าใครไปจุดประทัดนะโยมนะหรือญาติโยมท่านใดนะอยากจะเพิ่มแสงสว่างอยากจะเพิ่มดวงชะตาโชคชะตาชีวิตเปิดโชคเปิดลาภก็ไปบูชาน้ำมันตะเกียงไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างโยมมารับน้ำมนต์แล้วรับของที่ระลึกเป็นสิริมงคลแล้วก็เพิ่มโชคลาภให้กับตัวเองเพิ่มแสงสว่างให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทั้งมนุษย์เทวดาคนเห็นก็คนรักผีเห็นก็ผีรักก็ขออนุโมทนาบุญให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพรในวันอาทิตย์ที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2569 นี้ยังวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาจงทุกประการอีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนขอให้ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีถูกอยู่เย็นเป็นสุขนะปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคนสาธุนะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสะวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชยินดีต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมสายบุญทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาไหว้พระขอพรวัดป่าพุทธชินวงศารามเนื่องในวันเทศกาลมหาสงกรานต์ในปีนี้นะคุณโยมเชิญเลยคุณโยมที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกเดินขึ้นมานะพาลูกพาหลานขึ้นมาเลยรับน้ำมนต์ก่อนโยมนะใส่ชุดสงกรานต์เลยโยมไปเล่นน้ำหรือยังยังเลยนะมีใครสาดน้ำหรือยังเลยงั้นถือโอกาสนี้นะเอาก่อนเลยนะให้พระสาดก่อนนะโยมเนาะเสร็จแล้วก็ไปเดินริมก่อนโดนแน่วันนี้นะมาทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสด็จจันทร์จงวินาศสันตุสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆปูเชหยิบได้คนละชุดหยิบเลยพุทธายะมาเดินออกไปทางนี้พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธใครที่อยากทำบุญก็รับของที่ลึกก็ใส่ตรงนะใครที่จะทำบุญสร้างบุญก็ตรงพระป่าตรงโต๊ะสีทองนั้นอย่าลืมไปนะไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ผู้ล่วงลับบรรพบุรุษของเราด้วยนะเดินขึ้นมาได้นังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังส
สีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะสีทองด้านหน้าพญานาคนะคุณโยมนะในถ้ำนี่แหละโต๊ะสีทองที่มีขันโตกอยู่นะเขียนชื่อนามสกุลของพวกเราแล้วก็เขียนชื่อผู้ล่วงลับนะนั่นก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราคนที่จากโลกนี้ไปแล้วคนที่จากโลกนี้ไปแล้วก็เขียนชื่อพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าพระอาจารย์ทางวัดก็จะมีการสวดอภิธรรมทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้ล่วงลับนะครับในทุกปี1 ปีมี1 ครั้งนะครับในช่วงวันที่ 13 14 15 ของทุกปีในวันสุดท้ายก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดทำการประชุมเพลิงนะที่วัดแห่งนี้ในวันที่ 14 ใครที่อยู่ใกล้ก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยากจะมาร่วมส่งน้ำพระนะโดยการนำของพระอาจารย์พระครูไทยได้นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชรัตนมุนีมาร่วมส่งน้ำรวมพระสงฆ์สามเณรทั้งหมด130 รูปโดยประมาณนะคุณโยมนะใครที่อยากส่งน้ำพระเยอะๆนิมนต์เชิญได้ที่นี่นะครับเชิญได้ในเวลา14 นาฬิกานะครับก็เวลาตอนนี้บ่าย 3 กว่าแล้วนะเขียนชื่อนามสกุลนะใครที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ตู้ได้นะตามกำลังศรัทธาได้หมดคุณโยมเท่าไหร่ก็ได้หรือจะเขียนเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวทางวัดก็จะเมตตาอธิษฐานอ่านรายชื่อทุกรายชื่อนะครับทำบุญให้ในวันนั้นนะใครที่อยากจะร่วมทำบุญหิ้วทรายถวายเจดีย์ทรายนะคุณโยมก็เชิญได้หน้าองค์พญานาคนะเจดีย์ทรายนี้จะรวบรวมทั้งหมด3 ปีนะคุณโยมปี 69 ปี 70 และปี 71 และจะนำทรายที่ได้จากกองเจดีย์ทรายนี้ไปสร้างฐานพระพุทธเมตตาประชาไทยรวมใจราชภักดีองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิพระใหญ่อยู่บนเขาม่อนพญานาคราชคณะสัตยาญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมหิ้วทรายเข้าวัดในวันมหาสงกรานต์ในวันมหาสงกรานต์ก็เชิญได้ที่ด้านหน้าองค์สตานาคราชนะตรง12 ราศีก็มีญาติโยมก็สามารถบูชาได้ตามกำลังของตัวเองนะครับบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะเจริญพรนะคุณโยมใครที่อยากขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุตอนนี้ก็ยังขึ้นไปกราบได้นะยังขึ้นไปกราบไหว้สักการะได้บนเสียงขององค์สตนาคราชพญามุจลินนะคุณโยมขึ้นไปกราบสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุ9 แผ่นดิน 9 ประเทศและเพิ่มมาอีก1 ประเทศในล่าสุดนี้นั่นคือองค์พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศภูฏานประเทศภูฏานโดยการนำของสมเด็จ
สังฆราชภูฏานได้นำมาประดิษฐานที่วัดป่าพุทธชินวงศารามเป็นการถาวรนะครับ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง เจริญพรนะโยมทุกท่านทุกคนนะโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องโยมน้าทั้งหลายนะเจริญพรขึ้นมารับของที่ระลึกกันได้เดินขึ้นมารับน้ำพระพุทธมนต์ก่อนนะครับอยากได้เท่าไหร่บอกได้นะโยมแม่นะเอาหนักๆเลยเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสด็จจงไรจงพินาศสันตุนะครับนโมเสร็จแล้วมารับของที่ระลึกตรงนี้มาเดินขึ้นมาเลยโยมใครที่เพิ่งมาถึงนะมารับได้ทุกคนมาลุกขึ้นนะสาวแปดมายิบเลยครับเข้ามายิบได้เลยยิบเอาเองนะยิบได้เลยให้ฟรีเลยใครที่จะทำบุญก็ใส่ขันโตกได้ให้บางท่านบอกของฟรีไม่อยากได้ต้องทำบุญก่อนใส่ขันโตกได้เลยนะได้เลยครับอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะสีทองนะแม่นะทำบุญให้ผู้วัยชนนะหยิบของที่ระลึกเสร็จแล้วให้ไปเขียนชื่อนามสกุลที่โน้นแล้วก็ผู้ล่วงลับญาติของเรานะครับมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาทางวัดป่าพุทธชินวงศารามเปิดโอกาสให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ร่วมทำบุญให้กับบุพการีชนผู้มีอุปการะคุณแก่เรานะในวันที่13 14 15ในช่วงเวลา10 นาฬิกาหรือ 10 โมงเช้าของทุกวันนะครับใครที่ทำบุญตรงนั้นเสร็จแล้วนะอยากจะสร้างอุโบสถสักหลังหนึ่งนะเราไม่มีทรัพย์มากที่จะต้องไปสร้างทั้งหลังเลยเราเป็นส่วนหนึ่งก็ได้เดินมาที่ต้นพระป่านี่ที่คุณโยมเขากำลังปักกันอยู่นี้นี่ต้นสีเขียวๆนะโยมเมษาแล้วนะใบไม้ยังเขียวขจีอยู่เลยนะโยมนะเมษาแล้วนะจริงๆใบมันต้องแห้งนะโยมนะใช่ไหมเราก็ช่วยกันประดับประดากันได้อยากจะให้เป็นแบบไหนก็อยู่ที่เรานั่นแหละโยมนะต้นพระป่าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พุทธเจ้านะไม่ใช่อยู่ที่วัดอยากให้เป็นแบบไหนก็อยู่ที่ญาติโยมคณะศรัทธาเลยแต่ต้นสีแดงก็สีชมพูทั้งต้นเลยนะต้นสีเทาใบไม้ก็เริ่มแห้งแล้วนะเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วถ้าไปสีแห้งๆหน่อยอุโบสถก็ขึ้นไวหน่อยนะคุณโยมนะก็เจริญพรนะคุณโยมบางท่านบอกทำบุญอุโบสถแล้วอุโบสถเป็นแบบไหนตามในรูปเลยคุณโยมนะถ้าเรามีกำลังทรัพย์เยอะแต่เราไม่รีบคุณโยมแต่เราทำไม่หยุดทำเรื่อยๆทำทุกวันขอเจริญพรคณะศรัทธา
ที่หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำที่ไม่เคยหยุดก็ขอเจริญพรเข้ามารับของที่ระลึกภายในถ้ำภาวนาโพธิญาณถ้ำสมปรารถนาแห่งนี้นะคุณโยมนะเจริญพรทุกคณะสายบุญวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชนั้นบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าตั้งอยู่แห่งหนตำบลใดอยู่ทิศใดอยู่เลขที่เท่าไหร่เนี่ยมีชื่อเป็นทางการชื่อว่าอะไรรู้แต่ว่าม่อนพญานาคนะก็ขอเจริญพรนะคุณโยมวัดป่าพุทธชินวงศารามม่อนพญานาคราชที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั้นตั้งอยู่เลขที่109หมู่ที่7ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยาถ้าตามถนนต้องมาถนนเส้นใดนะเมื่อถึงสี่แยกประตูชัยแล้วมาถนนหมายเลข1202ไปอำเภอประแดดจังหวัดเชียงรายนะก็จะผ่านหน้าวัดม่อนพญานาคพอดีเลยคุณโยมถนนเส้นนี้เชื่อมกับประตูวัดพอดีเมื่อมาถนนหมายเลข1202ก็จะถึงวัดนะครับวัดแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมด40ไร่3งาน80ตารางวานะสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ดร.พระครูไทยที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยาประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยยาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานครท่านได้สร้างวัดแห่งนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่26 มกราคมปีพุทธศักราช 2569 ขออภัยคุณโยมปีพุทธศักราช 2565 นะครับตอนนี้ได้เดินทางมาแล้วทั้งสิ้น4 ปีโดยประมาณนะปีใหม่เมืองเราก็มาถึงแล้วขอให้คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันก่อเจดีย์ทรายเพื่อประดับประดาในวันมหาสงกรานต์นะด้วยการปักตุง12ราศีจอน้อยตุงใจนะคุณโยมคณะสัตยาทุกคนนะใครที่จะไปหิ้วทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายก็เจิญได้เลยนะครับพี่ปอยแม่ทุกท่านทุกคนนะปียมนอกเจดีย์ทราย1 ปีมี1 หนแต่ทรายเจดีย์ทรายรอบนี้พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมาพิเศษอย่างไรพิเศษตรงที่ว่าจะนำทรายในเจดีย์ทรายนี้พระอาจารย์จะรวบรวมไว้3 ปีและจะนำทรายทั้งหมดนี้ไปสร้างศาลไปสร้างฐานองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิเมตตาประชาไทยรวมใจราชภักดีเอาเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมที่เพิ่งมาถึงเอาเจริญพรเลยคุณโยมโชคดีมากมาถึงก็มีพระเรียกหาเลยนะโยมนี่โชคดีจริงๆโยมมาวัดแล้วเจอพระนั่นนะปกตินะคุณโยมนะถ้าโยมมาวัดแล้วโยมไม่เจอพระนะไปวัดทำไมไม่เจอพระไปไหนหมดไม่รู้แต่ถ้าโยมมาวัดม่อนพญานาคโยมเจอแน่นอนนะไม่เจออาตมาก็เจอรูปอื่นไม่เจอรูปอื่นก็อาจจะเจอหลวงพ่อเจ้าวาดเลยคุณโยมเจริญพรคุณโยมมารับของที่ระลึกก่อนนะรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวัดนี้แจกทุกอย่างให้ทุกอย่างนะคุณโยมแล้วแต่โยมจะร่วมทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาเอาเจริญพรโยมขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยนะใส่ได้เลยโยมอธิษฐานด้วยนะโยมก็จะได้เงินแต่ละบาทมาบางท่านอาจจะบอกว่าเงินแค่นี้ฉันหาได้ง่ายนะมันไม่ง่ายนะโยมนะอธิษฐานด้วยกันลูกอธิษฐานด้วยกันเราก็เดินขึ้นมารับของที่นี่มารับน้ำมนต์ก่อนพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะใจร้อนใช่ไหมล่ะยืนนี่ยังยังไม่พอหนูขออีกได้
เอาแบบไหนเอาแบบจำเลยไหม สุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถา ถ้ายังร้อนอยู่ก็ขอหนักๆเลยเนี่ยก็ได้ พุทธบูชา ไม่อั้นนะคุณโยมที่นี่น้ำมนต์ สังฆบู เอ้า ชา จะเอาน้ำฟรีอยู่ด้านนอกอยู่ข้างนอกเดี๋ยวลงไปเสร็จตรงนี้นะในถ้ำนี่มี3 สเต็ปนะขึ้นมาตรงนี้รับตรงนี้เสร็จลงไปเห็นโต๊ะสีทองไหมลูกโต๊ะสีทองข้างหลังเรานั้นไปเขียนชื่อนามสกุลของเราเขียนชื่อผู้ร่วมรับใส่ตรงนั้นไว้เนี่ยแล้วมาร่วมทำบุญเนี่ยสร้างโบสถ์เนี่ยโบสถ์เป็นยังไงเนี่ยถ้าเราร่วมไปก็จะเห็นไว้นะตรงโต๊ะสีทองโต๊ะสีทองเสร็จจากตรงนี้เดินออกประตูนี้เลยลงไปข้างล่างเนี่ยไปเจอเจดีย์ทรายนั้นเราไม่ต้องไปหิ้วท่าน้ำแล้วตอนนี้เจดีย์ทรายในทรายจะสร้างพระพุทธเมตตาข้างบนแล้วเราก็ไปเอาน้ำฟรีได้เลยน้ำก็มีนะใครอยากดังไหมลูกอยากเป็นคนดังไหมบางคนทำครีเอเตอร์อยู่ทำ TikTok YouTube อยู่ยังไม่มีผู้ติดตามสักทีอยากดังไหมอยากดังเป็นจุดประทัดถวายปู่เวทเดี๋ยวเขาถามหาแน่นอนว่าใครจุดประทัดนะอยากดังเยอะก็จุดเยอะๆเอามารับนี่เอานี่ก่อนของฟรีเอาแดนนี่เหรอเอาได้กาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชตินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆถ้าซื้ออันละ100 บาทนะโยมนะแผ่นละ100กับองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ละ100นะถ้าโยมไม่เชื่อโยมลองเดินไปที่ซุ้มท้าวเวสสุวรรณนะองค์ละ100 บาทแต่ถ้าในถ้ำนี่แจกฟรีนะคุณโยมสีวาลีจามหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมา
เจริญพรคุณโยมนะคุณโยมที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็เชิญขึ้นมารับได้นะคุณโยมนะวันนี้เราได้ถือโอกาสพาพ่อพาญาติพาลูกพาหลานของเรามาเที่ยวในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ทางวัดป่าพุทธชินวงศารามนั้นก็มีของที่ระลึกมอบให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะเดินขึ้นมารับน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตครอบครัวธุรกิจของเรานะคุณโยมนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงวินาศสันตุนะโยมพอหรือยังถ้ายังไม่พอก็ขอได้อีกนะมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยใครที่ยังไม่ได้รับก็มาหยิบเลยโยมหยิบไปเลยเอาไปติดบ้านไว้นะแผ่นพญานาคก็เป็นแม่เหล็กน้อยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณขึ้นมารับเลยโยมรับเสร็จแล้วอย่าลืมไปเขียนชื่อนามสกุลที่โน่นนะพรุ่งนี้เราจะมีการทำบุญให้กับผู้ร่วงลับใครที่ร่วมทำบุญก็ใส่ตู้บริจาคตรงนู้นได้ส่วนใครที่อยากจะใส่ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้เป็นใครที่รับของที่ระลึกรับฟรีนะคุณโยมขึ้นมารับตรงนี้ได้โยมใครอยากได้น้ำมนต์เยอะๆก็มาใกล้ๆนะอยู่ใกล้ศาสตร์ไม่ถึงนะคุณโยมนะโยมไปแล้วมันไม่ถึงโยมบอกยังไม่หนำใจเลยเนี่ยอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆตรงพระป่านั้นก็ใส่ได้นะคุณโยมนะปักตรงพระป่ากันได้นะปักได้เลยนะตามกำลังศรัทธาเป็นพระป่าสร้างอุโบสถ2 ต้นที่อยู่บนโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนั้นเป็นพระป่าสงเคราะห์โรงเรียนบ้านห้วยแก้วหลวงตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยานะส่วนโต๊ะสีทองนั้นเขียนชื่อนามสกุลของเราและชื่อของบรรพบุรุษของเราหรือบุพการีชนผู้มีอุปการะคุณต่อเราในอดีตที่ผ่านมาวันนี้ทางวัดเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วมกันเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่นี่เพื่อทางวัดนั้นจะได้นำรายชื่อทั้งหมดไปเข้าพิธีทำบุญทักษิณานุปทานประจำปีก็คือวันที่13 14 15ในเวลาของ 10 โมงเช้าของทุกวันก็จะนำพระสงฆ์สามเณรทั้งวัดในการสวดพระพุทธมนต์ให้กับทุกดวงจิตวิญญาณเสร็จจากตรงนี้แล้วให้เดินออกประตูหน้านะคุณโยมไปหน้าองค์พญานาคนะหน้าองค์พญานาคนี้มีมหาเจดีย์ทรายอยู่นะให้ญาติโยมได้ไปช่วยกันนะก่อเจดีย์ทรายนะหิ้วทรายเข้าวัดนะปูจา
ตุง12ราศีนะในการปักเจดีย์ทรายเพื่อประดับประดาในวันมหาสงกรานต์ที่จะถึงนี้ขอให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายในครั้งนี้ในสงกรานต์ปีนี้ด้วยกันส่วนใครที่อยากจะมาส่งน้ำพระบัดนี้ก็ส่งได้แล้วนะคุณโยมนะมีหลวงพ่อพระแก้วมรกตประดิษฐานให้ญาติโยมได้ส่งน้ำมีหลวงปู่ดุพรหมปัญโยหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ส่วนที่ญาติโยมจะมาส่งน้ำพระที่มีชีวิตจริงๆนะก็เชิญได้ในวันที่14เวลา14นาฬิกาเป็นต้นไปนะคุณโยมมีพระสงฆ์สามเณรทั้งหมด130รูปด้วยกัน130รูปนะอาจจะมากกว่านั้นนะครับในวันที่14ในเวลา14นาฬิกาญาติโยมก็สามารถมาส่งน้ำพระได้นะครับบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิเจริญพรนะโยมที่เพิ่งมาถึงเอาใจพัฒนาจากเรียนนะเอาพักไปให้แม่ปุ้ยหน่อยสิแม่ปุ้ยเดินขึ้นมาไม่ไหวพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวา เจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาในวันนี้นะโยมนะวันนี้โยมโชคดีมากนะมาวันนี้โยมได้ขึ้นเสียงพญานาคโยมน่าจะได้พุทธธัมมัสสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมา เจริญพรนะคุณโยมทุกท่านทุกคนนะวันนี้โยมโชคดีนะพระอาจารย์เปิดโอกาสให้โยมได้ขึ้นเสียงพญานาคนะขึ้นได้นะโยมนะใครที่อยากจะขึ้นเสียงพญานาคขึ้นไปแล้วเป็นอย่างไรนะโยมต้องขึ้นเองถึงจะรู้อาตมาไม่สามารถเล่าให้โยมฟังได้นะเล่าไปถ้าโยมไม่ไปโยมก็ไม่ถึงขึ้นไปได้เมื่อไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ10 ประเทศนะ10 แผ่นดินนะคุณโยมนะเดิมทีมี9 ประเทศนะในวันที่5 เมษายนที่ผ่านมาได้อัญเชิญมาอีก1 ประเทศคือประเทศบูตานศรีลังกาเรามีอยู่แล้วแต่ก็มีมาเพิ่มอีกเมื่อวันที่4 เมษายนนะก็เป็น10 ประเทศด้วยกันนะญาติโยมขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะเอาเจริญพรนะคุณโยมที่เพิ่งมาถึงก็ขึ้นมารับน้ำมนต์รับของที่เราลึกก่อนนะเด็กน้อยก็มาได้ผู้ใหญ่ก็มาได้นะมารับน้ำมนต์ก่อนน้ำเย็นๆนะคุณโยมนะเย็นมากยะถาพุทโธนะพุทธบูชา มารับของที่ระลึกวัตถุมงคลจากทางวัดม่อนพญานาค
เก็บไว้เป็นความทรงจำนะว่าสงกรานต์ปีนี้นะโยมมาวัดม่อนพญานาคมีของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยนะมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังโยมอดเอาแน่นอนเพราะว่าของหมดแล้วก็หมดเลยนะอาตมาก็ไม่สามารถที่จะไปหาที่ไหนมาอีกนะถ้าหมดแล้วนะถ้าใครมาก่อนก็ได้นะแจกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะโยมนะเดินขึ้นมาเลยนะแล้วก็ตรงโต๊ะสีทองนั้นอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลมาเดินปีเกิดนะคุณโยมนะแล้วก็เขียนชื่อบรรพบุรุษของพวกเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพระอาจารย์จะทำบุญให้นะครับเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนวันเดินปีเกิดเขียนชื่อนามสกุลนะแล้วก็ชื่อผู้ล่วงลับของพวกเราบรรพบุรุษพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องของเราปู่ย่าตายายก็ดีอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธาเจริญพรคณะสัตยาโยมทุกคนใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็เชิญมารับได้ตอนนี้โยมยังมีเวลารับอยู่นะคุณโยมนะเหลือเวลาอาตมาจะให้เวลาถึงแค่ 16:30 นาทีเท่านั้นเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะถ้าใครมาหลังจาก 4:30 ไปแล้วไม่มีของมีแต่ไม่มีคนแจกโยมก็เอาไม่ได้ตอนนี้โยมมาได้เลยมารับได้เลยใครที่ยังไม่ได้นะคุณโยมนะแจกมาตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคุณโยมมารับน้ำมนต์ก่อนนะถ้าโยมมาช้ากว่านั้นก็ไม่มีแล้วนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงวินาศสันตุคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการเถิดนะคุณโยมนะคุณโยมอยู่ฝั่งขวามาฝั่งซ้ายได้ก่อนให้มันรับขึ้นทางนี้ลงทางนี้โยมหยิบให้ฟรีนะคุณโยมนะอยากร่วมทำบุญก็ใส่ขันโตกนี้นะโตกนั่นตรงกลางบันไดใส่ตรงกลางบันไดได้เลยทำบุญตามกำลังศรัทธาใครที่อยากจะร่วมทำบุญนี่บางท่านบอกไม่ได้พกเงินสดมาทำยังไงนะมี QR code ให้โยมนะตั้งอยู่ข้างล่างสแกนได้เลยคุณโยมให้โยมนั้นได้สะดวกในการทำบุญมีบัญชีของวัดบัญชีเดียวบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับวัดป่าพุทธชินวงศารามยืนเป็นแถวกันไว้นะโยมนะรับเสร็จแล้วตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมิเสร็จแล้วก็ไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็บรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับเขียนแล้วก็เอาใบใส่ในขันโตกไว้ตกไว้นะโยมนะส่วนใครที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ตู้บริจาคใครที่มารับของที่ระลึกก็ใส่กันใส่ได้เลยใส่ตกได้เลยตรงต้นพระป่านั้นเป็นพระป่าสร้างอุโบสถนะคุณโยมนะบางท่านก็ช่วยกันประดับประดาตอนนี้เมื่อกี้มีแต่สีเขียวตอนนี้ก็เริ่มมีสีแดงนะยังขาดใบแห้งยังไม่มีนะต้นไม้ต้องมีต้นใบอ่อนใบแก่อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาสาธุนายมนะอนุโมทนาบุญ
กับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ญาติโยมทุกคนได้สละทรัพย์นะเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้โยมเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังอะไรไหมเสียงประทัดดังกว้างไกลมาถึงที่นี่ถือว่ามีผู้ประสบความสำเร็จหลายรายแล้วนะวันนี้นะครับหลายรายแล้วช่วยกันปักได้โยมบนโต๊ะนั้นจะเป็นวัดพระป่าสร้างอุโบสถนะโต๊ะใหญ่2 ต้นโต๊ะเล็กต้นเดียวนั้นเป็นพระป่าสงเคราะห์เป็นพระป่าเป็นทุนในการสงเคราะห์ดูแลโรงเรียนห้วยแก้วเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ผู้ร่วงลับนะคุณโยมนะแล้วก็อธิษฐานจิตข้าพเจ้าชื่อนี้ขอน้อมอุทิศบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ให้กับผู้ร่วงลับหรือบิดามารดาของเราก็ดีหรือว่าปู่ย่าตายายเราก็ดีในวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าทางวัดจะมีการทำบุญทักษิณานุปทานสวดให้กับผู้ล่วงลับทุกท่านที่ญาติโยมได้เขียนชื่อในวันนี้นะทั้งหมด3 วันด้วยกันก็คือวันที่13 14 15นะครับสวดให้ฟรีโยมทำให้ญาติโยมทุกคน1 ปี 1 ครั้งนะครับทุกปีทุกเทศกาลมหาสงกรานต์ของทุกปีก็จะมีการทำบุญเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วมกันสำนึกในบุญคุณนะบุพการีผู้มีอุปการะคุณแก่เรานะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีในวันนี้ทุกคนนั้นเป็นผู้ที่กตัญญูต่อบุพการีที่เราได้เขียนชื่อลงไปในกระดาษใบนั้นกระดาษใบนั้นแสดงว่าโยมเป็นผู้ที่มีความดีความงามนะโยมทุกคนที่เขียนแล้วก็ใส่ในขันตกไว้นะอาตมายังไม่ได้อ่านชื่อนะคุณโยมจะต้องอ่านชื่อนั้นทั้งหมดแต่เทวดาเขาบันทึกไปแล้วนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะเจริญพรนะคุณโยมนะทุกท่านทุกคนเลยที่มาแล้วยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็เดินขึ้นมารับกันได้เลยนะครับใครที่มาถึงแล้วเขาไปรับของที่ระลึกกันที่ใดหนูโยมไม่ต้องตามแล้วถ้าโยมเดินมาถึงในถ้ำอันนี้แสดงว่าโยมมาถูกที่นะครับโยมมาทุกที่รายชื่อทั้งหมดนี้จะนำเข้าพิธีทั้งหมด3 วันนะใครที่เขียนวันนี้นะคุณโยมนะทั้งหมด3 วันนะจะทำบุญให้แต่ถ้าใครมาเขียนพรุ่งนี้ก็จะสวดให้วันที่14 15ใครมาเขียน14ก็จะสวดวันที่15ก็มีคุณมีนางสาววันเพ็ญใจมานะได้ขออุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับนายป้อมใจมานายบุญสิงห์ใจมานะก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงโปรดรู้และรับทราบในความกตัญญูของลูกหลานทุกท่านทุกคนนะบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์นางสาวสุนิตานันทพงศ์ได้ขอที่ส่วนกุศลนี้ให้กับนายวิเชษฐ์ปันทบุตรแม่กาบนามอยู่และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะในเห็นไหมโยมในวันนี้โยมได้แสดงความกตัญญูให้กับบรรพบุรุษของโยมเองนะพรุ่งนี้ทางวัดจะมีการทำบุญให้โดยที่โยม
ไม่ต้องไปจัดพิธีกรรมพิธีการใดๆทั้งนั้นโยมไม่ต้องเสียเงินในการไปจัดบททำบุญ100 วัน100 ปีอย่างเงี้ยทำบุญครบ1 ปีหรือ3 ปี10 ปีบางท่าน10 ปีอาจจะไม่เคยทำเลยเนี่ยถ้าโยมมาที่นี่วันนี้โยมได้ทำแล้วนะครับโยมได้ทำแล้ว1 ปี1 ครั้งปีหน้าโยมก็มาอีกโยมก็ได้ทำอีกโยมไม่ต้องไปบอกญาติพี่น้องว่าเราจะทำบุญให้ญาติพี่น้องเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินในเลี้ยงอาหารอะไรทั้งนั้นทางวัดเขาจัดสรรให้หมดเลยในเวลาพรุ่งนี้10 โมงเช้าเป็นต้นไปนางวรพรม้าทองนะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทพยดานายสุวรรณคำเงินนายจันตาคำเงินนะคุณโยมนะก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมที่มีความกตัญญูกตเวทิตาในการทำบุญนะส่วนปัจจัยที่โยมจะร่วมทำบุญก็ได้ตามกำลังศรัทธาใส่ในตู้บริจาคได้เลยนะคุณโยมนะปัจจัยนั้นก็จะนำมาถวายแด่พระสงฆ์ที่ได้ร่วมทำพิธีและเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคุณโยมนะสาธุอนุโมทนาบุญกับท่านทุกคนเด็กหญิงวรินทร์ทิราม้าทองได้อุทิศบุญนี้ให้กับเทพบุตรเทพธิดาขนาดเราไม่เคยเห็นเรายังอุทิศให้นะเราไม่เห็นแต่เขามีอยู่กับเรานะเทวบุตรเทวดาทั้งหลายนะโยมนะอย่าลืมไปเกาะเจดีย์ทรายกันนะโยมนะเดินลงไปเห็นตุงประดับประดานะตุง12 ราศีตุงไส้หมูทางภาคหนึ่งเรียกว่าตุงไส้หมูนะคุณโยมนะตุง12 ราศีหิ้วทรายเข้าวัดเกาะเจดีย์ทรายในวันมหาสงกรานต์วัดม่อนพญานาคอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้จะไปเอาทรายที่ไหนจะเอาไปตักทรายที่ใดไม่มีทรายให้ตักแต่พระอาจารย์พระครูไทยได้เมตตาเอาทรายมาเทไว้ให้แล้วโยมมีหน้าที่เอาคุกถังแล้วก็ไปบูชาเอาคุกถังที่เจ้าหน้าที่ที่เขาคอยบริการอยู่เราก็บูชานะเรียกว่าบูชานะคุณโยมนะคนละคุกคนละถังแล้วก็ไปเทใส่ในแบบเจดีย์ทรายให้เต็มนะคุณโยมนะญาติโยมท่านใดยังไม่ได้รับของที่ระลึกเชิญคุณโยมเหลือเวลาอีกไม่ถึง30 นาทีแล้วนะ20 นาทีให้หลังเนี่ยใกล้จะหมดเวลาแล้วคุณโยมตรงนี้ก็บริจาคได้พุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาเดินขึ้นมาเลยนะโยมนะเอาถ่ายรูปแล้วอย่าลืมโชว์ของที่ระลึกด้วยนะโยมนะ1 ปีเนี่ยวันที่12 เมษายนปี 70เนี่ยจะเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์โยมว่าเดี๋ยวอาตมาไปเอามาอ่านเองนะโยมอธิษฐานใส่ตกไว้เลยโยมพิมพ์เลยนางสมมรซ่อนกันนะคุณโยมนะอุทิศให้พ่ออุยตาชัยมงคลแม่อุยตองบัวตองชัยมงคลก็ขออนุโมทนาบุญให้กับลูกหลานทุกคนที่แสดงความกตัญญูให้กับพระกรีชนสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารัง เจริญพรนะคุณโยมนะใครที่ยังไม่ได้ก็เดินขึ้นมารับได้ณเวลานี้ภายในถ้ำแห่งนี้นะอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโส
พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ วัชระการสมพศนิยมโอวัชระนั่นเองก็ได้แสดงความกตัญญูด้วยการอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับคุณยายลำไยแซ่อื้อนายเสรีการสมพศนางกัลยาการสมพศบุพการีชนทุกท่านทุกคนที่ล่วงลับไปแล้วและยังอุทิศบุญนี้ให้กับเทวดาประจำตัวของท่านอีกขออนุโมทนาบุญให้กับท่านในการแสดงความกตัญญูให้กับบุพการีนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะเจริญพรนะคุณโยมนะท่านไหนที่ยังไม่ได้มารับของที่ระลึกก็เชิญมาได้ณเวลานี้เหลือเวลาอีก20 นาทีเท่านั้นนะครับศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเดรังอาหังวันทามิทุระโตเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนวัดป่าพุทธชินวงศารามยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาเที่ยวชมไหว้พระขอพรเนื่องในวันมหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2569 นี้ทางวัดป่าพุทธชินวงศารามก็ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาวันนี้วัดป่าพุทธชินวงศารามนั้นก็
มีของที่ระลึกให้กับญาติโยมทุกคนที่เดินทางมาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนจนถึงวันที่ 15นะแจกทุกวันนะคุณโยมนะจนถึงวันนี้ก็ยังแจกอีกเหมือนเดิมตลอดทั้งวันถึงเวลา 17 นาฬิกาเท่านั้นก็จะปิดก็จะไม่แจกแล้วเริ่มอีกวันหนึ่งคือ 9 โมงเช้าของวันที่ 13 คือพรุ่งนี้ในเวลา 10 โมงเช้าของวันที่ 13 ก็จะมีการทำบุญทักษิณานุปทานสวดพระพุทธมนต์อุทิศบุญให้กับบุพการีผู้ล่วงลับทุกท่านทุกคนที่ได้จากโลกลับได้รับโลกนี้ไปแล้วนะญาติโยมทุกท่านก็สามารถเขียนชื่อของตัวเองและบรรพบุรุษของตัวเองมาใส่ขันโตกภายในถ้ำภาวนาโพธิญาณแห่งนี้ไว้นะคุณโยมเจริญพรคุณโยมขึ้นมาเลยนะใครที่เพิ่งมาถึงนะยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็เดินมาด้านหน้าพระประธานนี้ได้เลยนะคุณโยมขึ้นมารับได้ทุกท่านทุกคนเลยในช่วงนี้นะ13 14 15นี้ก็มีหลายกิจกรรมนะคุณโยมนะตั้งแต่วันนี้เลยโยมมาถึงที่นี่แล้วก็มีจุดหลายจุดที่ให้โยมไปร่วมทำบุญกันนะเป็นประเพณีปีใหม่เมืองนะคุณโยมนะหิ้วทรายเข้าวัดปักจอน้อยตุงใจนะคุณโยมนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสามาสาสุธรรมาพุทโธนังญาติโยมก็สามารถไปเกาะเจดีย์ทรายด้านหน้าองค์สตานาคราชพญามุจลินได้เลยนะปล่อยแม่ทุกท่านทุกคนนะตีเดินตามมาถึงที่นี่แล้วก็เจิญได้เลยนะครับตีด้านหน้าองค์สตานาคราชพญามุจลินพญานาคตีใหญ่ที่สุดในโลกนะหรือมาถึงในถ้ำภาวนาโพธิญาณนี่แล้วก็ยังไม่ได้ห้าบของตีระลึกก็เจิญมาห้าบก่อนได้เนอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับตีเดินทางมาถึงแล้วนะยังบ่ได้ห้าบของที่ระลึกทางวัดมอดพญานาคก็ยังมีของที่ระลึกมอบให้กับอีปอยแม่ทุกท่านทุกคนนะมีพญานาคมีองค์ท้าวเวสสุวรรณมีหนังสือสวดมนต์แผ่นพับสวดมนต์มหาจักรพรรดิปปอมีรูปในหลวงราชการที่10กับทางพระนางพระราชินีของแผ่นดินสยามของเราก็เจิญมาฮับได้ฮับฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายอย่างทั้งนั้นเลยนะรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วแต่ปล่อยแม่จะทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยบ่บังคับกันนะครับทีนี้ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเจิญได้เลยครับผมใครที่มาถึงแล้วยังบ่ได้ฮับบ่ได้ยังบ่ได้น้ำมนต์นะใครที่ยังบ่ได้น้ำมนต์ก็เจิญมาฮับน้ำมนต์ได้เนอะครับน้ำมนต์ในถ้ำแห่งนี้ของตีระลึกก็คือฟรีหมดใครยังบ่ได้ฮับนะคือเวลาถึง5 โมงแรงนะใครบอกมาก็ปิดแล้วเด้อตอนนี้ใครจะมาฮับของตีระลึกฮับน้ำมนต์ยังได้เจอเลยคุณโยมเดินขึ้นมาเลยใครยังบ่ได้ฮับน้ำมนต์นี่เดินขึ้นมาเลยเด็กน้อยดีใจได้ออกทีวีด้วยใช่ไหมมามอนพญานาคออกทีวีด้วยเอามารับน้ำมนต์อันนี้เพิ่งบวชมานี่ใช่ไหมพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสามาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบู
นังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิ ทำน้ำมนต์ก็เดินขึ้นมาได้นะครับใครดียังไม่ได้ทำน้ำมนต์ทับที่นี่เสร็จแล้วไปติดโต๊ะสีทองคนหนึ่งโต๊ะสีทองคนไปเขียนชื่อนามสกุลเมื่อกี้ได้ข่าวว่าเพิ่งบวชหน้าไพ่มามันก็ไปเขียนชื่อผู้ล่วงลับนะเขียนชื่อผู้ล่วงลับมันผูกเปิดจะทำบุญสวดพระพุทธมนต์สวดทำบุญนะ3 วัน 3 คืนที่นี่สวดให้นะในเวลา 10 โมงเช้าของทุกวัน 13 14 15จะมีการทำบุญให้ครับพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทา โยมเดินต่อแถวกันขึ้นมาเลยต่อแถวเป็นแถวเดียวแถวเดียวนะแถวเดียวเท่านั้นลุกขึ้นโยมลุกขึ้นโยมแม่ไปทางนี้เลยขึ้นทางซ้ายลงทางขวาขึ้นทางซ้ายลงทางขวาขึ้นซ้ายลงขวาซ้ายลงขวานะครับอีปอมันต้องนั่งลุกขึ้นลุกเลยเห็นท่านนั่งเราจะหาที่เกาะมันมีที่เกาะนี่ลุกก็ได้นะเอามาสักเดินต่อแถวกันมานะเสร็จแล้วก็ไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็บุพการีของเราผู้ล่วงลับของเรานะเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้พระอาจารย์จะทำบุญให้เจิญแม่นั่นห้ามนั่งยืนอย่างเดียวนะห้ามนั่งเด็ดขาดนะผู้สูงอายุเราต้องรักษาสุขภาพไว้ก็จำเป็นห้ามนั่งเหนื่อยโยมนะยืนได้พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมหินพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีสมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตนายโยมนะไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็บรรพบุรุษผู้ล่วงลับของเรานะตรงโต๊ะสีขาวนี้ก็เป็นพระป่าอุโบสถนะคุณโยมนะพระป่าอุโบสถโต๊ะเล็กข้างล่างเป็นพระป่าโรงเรียนบ้านห้วยแก้วนะพระป่าสร้างอุโบสถส่วนใครที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ทรายเกาะเจดีย์ทรายก็เชิญได้หน้าองค์สตานาคราชพญามุจลินหิ้วทรายเข้าวัดเกาะเจดีย์ทรายปักตุง12 ราศีนะคุณโยมนะตุง12 ราศีตุงไส้หมูก็มีให้บูชาหมดเลยนะเจริญพรนะคุณโยมทุกท่านทุกคนเลยใครที่จะร่วมทำบุญสร้างอุโบสถก็ตรงที่พระป่านี้นะโยมนะวัดป่าพุทธชินวงศารามนั้นกำลังสร้างอุโบสถเพราะว่ายังไม่เคยสร้างเพราะเป็นวัดใหม่อยู่ยังไม่มีโบสถ์ก็เลยกำลังจะสร้างอยู่ตอนนี้ได้เทเสาเข็มไปแล้ว336 ต้นด้วยกันและฐานรากตอหม้อเทไปแล้ว128 ฐานมีทั้งหมด2ชั้นชั้นที่1มีเสาทั้งหมด128 ต้นชั้นที่2มีเสาทั้งหมด108 ต้นนะคุณโยมนะถ่ายรูปได้นะคุณโยมถ่ายให้ดีถ่ายให้งามถ่ายแล้วขอด้วยถ้าไม่ขอระวังถ่ายมาแล้วจะไม่มีใครอยู่ในนั้นนะมีโยมอยู่แต่พญานาคไม่มีนะโยมนะบอกว่าปู่หนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะ
ปู่อย่าดุนะเขาให้ยิ้มหน่อย ท่านไม่ได้ดุนะโยมนะฟันของท่านอาจจะคมอาจจะแหลมแต่ท่านไม่เคยดุเลยท่านใจดีมากเลยนะโยมนะลูกแก้วก็แต่ได้วันนี้โชคดีนะคุณโยมมาวันนี้สามารถขึ้นไปกราบพระธาตุบนเศียรของพญานาคนะใครที่มาแล้วไม่เคยขึ้นเศียรพญานาควันนี้โยมขึ้นได้โยมอย่าลืมขึ้นเศียรพญานาคนะเศียรพญานาคขึ้นได้ขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ10 แผ่นดิน10 ประเทศอันได้แก่ประเทศอินเดียศรีลังกาเนปาลทิเบตจีนภูฏานประเทศลาวเวียดนามพม่าและประเทศไทยทั้งหมด10 ประเทศด้วยกันนะคุณโยมนะขึ้นไปกราบได้นะโยมไม่ได้เปิดให้ขึ้นบ่อยๆนะครับนะช่วงนี้ก็เปิดช่วงวันสงกรานต์นะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่15นะคุณโยมนะเปิดให้ขึ้นเป็นช่วงๆถ้าโยมมาไม่ตรงจังหวะก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเสียงพญานาคนะครับนะวันนี้ขึ้นได้เจริญพรโยมพ่อขึ้นมาเลยใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกเอาสามเณรเงินมาจัดของที่ระลึกโยมไม่ต้องนั่งลุกขึ้นเลยใครที่นั่งไม่ได้ไม่ต้องนั่งนะยืนได้แล้วก็ลงให้พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานี130 รูปศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธรวมทั้งเก่าทั้งใหม่เป็น30ประมาณนั้นประมาณ130นะครับรวมทั้งหมดบูชาธรรมบูชาสังฆมีพระสงฆ์สามเณรที่อยู่ก่อนหน้านั้นเกือบ30 รูปมีบวชใหม่อีก100 กว่าปอยแม่ใครยังไม่ได้ห้าบของที่ระลึกขึ้นมาห้าบก่อนไดเนอร์มาห้าบของที่ระลึกก่อนห้าบน้ำมนต์ก่อนใครยังไม่ได้ห้าบน้ำมนต์ก็ขึ้นมาโยมพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธต้องห้ามลืมหมวกเริ่มมานีโลกรัตศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆสาธุโยมมารับของที่ระลึกก่อนพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสเดินขึ้นมาโยมใครที่ยังไม่ได้นะบ้านไหนยังไม่ได้ก็มาเงินพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโลกรัตศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสา อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็บรรพบุรุษของเราผู้ร่วมงานของเราได้ยกเขียนกันได้ทุกคนใครที่จะร่วมทำบุญด้วยก็ใส่ตู้บริจาคได้เลยพรุ่งนี้10 โมงเช้าทางวัดจะทำพิธีให้นะครับทำพิธีสวดพระพุทธมนต์ให้กับทุกคนทุกดวงจิตวิญญาณที่เราได้เขียนลงไปที่นั่นตรงต้นพระป่าก็จะเป็นพระป่าสร้างอุโบสถก็สามารถร่วมสมทบทุนกันได้ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถา เดินได้นะครับในท้องพญานาคในต้องพญานาคเดินได้หมดเลยหัวพญานาคก็ขึ้นได้นะโยมนะวันนี้ขึ้นได้แต่ถ้ามาวันอื่นขึ้นมาได้มาวันอื่นขึ้นไม่ได้นะโยมนะแต่มาวันนี้ขึ้นเสียนพญานาคขึ้นหัวพญานาคได้ขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ10 ประเทศ10 แผ่นดินคุณโยมนะถ้าโยมจะไปให้ครบทั้ง10 ประเทศโยมต้องเตรียมเงินไว้อย่างน้อย1 ล้านบาทนะโยมนะไปให้ครบทั่วทั้ง10 ประเทศแต่โยมมาที่นี่โยมได้กราบทีเดียวครบหมดเลยเจริญพรนะคุณโยมที่เพิ่งมาถึงนะยังไม่ได้รับของที่ระลึกยังไม่ได้มาเขียนรายชื่อให้กับบรรพบุรุษของเราก็มาเขียนได้เดี๋ยวทางวัดจะได้อ่านรายชื่อรายนามของท่านและบรรพบุรุษของท่านประกาศกล้องให้เขาได้รับรู้ได้รับทราบได้มาโมทนาบุญกับพวกเราทุกท่านทุกคนสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาโยมมาถึงม่อนพญานาคหรือยังถึงม่อนพญานาคกันหรือยังยังไม่ถึงนะถ้าโยมไม่ไปครบ6-7 โซนด้วยกันนะมันมี7 โซนนะโยมต้องไปเดินในต้องพญานาคแถมถึงจะถึงม่อนพญานาคเดินออกตรงนี้เดินเข้าต้องพญานาคเลยเดินโอนไปออกหางกุ่นซุปหางกุ่นเลยหัวนี่ก็ขึ้นตรงนี้เลยโยมออกหางกุ่นแล้วมาขึ้นหัวก็ได้บนเขาก็ขึ้นไปได้นะโยมนะถ้าออกนี่เดินทะลุไปเลยโยมเปิดไฟโทรศัพท์ส่องไปว่าอย่างไรโยมธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะ
สุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโลกรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมิ นายโยมต้นขาต้นที่อยู่บนโต๊ะเล็กนะตอนนี้ใครอยากจะร่วมทำบุญก็ทำได้นะเพราะว่าทางโรงเรียนจะเก็บกลับแล้วจะทอดพระป่าในวันที่14นะคุณโยมนะสงเคราะห์นะโรงเรียนบ้านห้วยแก้วนะใครที่อยากจะร่วมก็ตอนนี้ก็ยังมีเวลาก่อนที่คุณครูจะนำยอดทั้งหมดเดินทะลุประตูไปเลยเข้าท้องพญานาคเดินไปจะเจอป้ายว่าทางไปลำตัวพญานาคแล้วเจอป้ายอีกทางเข้าลำตัวพญานาคเดินยาวไปถึงหางพญานาคเลยถ้าโยมไปสุดหางแล้วไปเจอป้ายคำว่าผู้พิชิตพญานาคใหญ่ที่สุดในโลกถือว่าโยมพิชิตพญานาคได้แล้วหัวต้องไปเดินขึ้นตรงหน้าอกพญานาคขึ้นบันไดไปไม่ทางขึ้นใช่ตรงหน้าอกพญานาคที่พญานาคอยู่หัวสาธุไปให้ถึงนะโยมนะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโลกรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆผู้มีของกตัญญูได้ทำบุญให้กับบุพการีหรือถวยเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษานายติ๊บชัยวุฒิได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะก็ขออโหสิกรรมอโหสิเวรกันต่อแต่นี้ไปก็ขอให้มีแต่ความสุขสวัสดีเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในครอบครัวนางสาวศรีไพรอินทวีนะได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับพ่อพุทธนะแม่มนแม่นนนะอินทวีและบรรพบุรุษทุกท่านทุกคนนะอีกทั้งได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าด้วยนะก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญผู้ที่อุทิศบุญให้ก็ขอให้มีความสุขผู้ที่เป็นผู้ได้รับอุทิศบุญก็ขอให้ทุกท่านดวงจิตวิญญาณของท่านมีแต่ความสุขความเจริญในสัมปรายภพด้วยเถิดนางสาววิยรัตน์อินทวีนายสุวิทย์สง่าจันทวงศ์ก็ได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับนายพุทธอินทวีนางมนนายอินทวีและบรรพบุรุษทุกท่านทุกคนและเทวดาประจำตัวของท่านอีกก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนนายไพโรจน์แสงอ่อนก็ได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับนายสมานแสงอ่อนนางสุนันท์แสงอ่อนซึ่งเป็นผู้ร่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ขอให้ทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีแต่ความสุขความเจริญสีสาหัสสุธัมมานางสาวนภัสสรพลแสน
ได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทุกท่านทุกคนทั้งครอบครัวเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายที่เป็นญาติของนางสาวนภัสสร พลแสนจงได้อนุโมทนาบุญในครั้งนี้และเทวดาประจำตัวอีกด้วยนะครับนางสาวพัชนาภาอุทาพิมพ์อุทาทิพย์ก็ได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับนายสามนลินทรักลินทรึกนิยมนะนายยกพลอุทาทิพย์และเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านทุกคนก็ขอให้ทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีแต่ความสุขความเจริญพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธะบูชาน างสาวทิชาพรแซ่อัวก็ได้อุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับนางสนองไผ่ประการนายเปรียงสมศรีนายเปรียงสมศรีนะคุณโยมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้แสดงความกตัญญูในครั้งนี้ให้กับบรรพบุรุษให้กับเทวดาประจำตัวของท่านก็ขอให้ทุกท่านไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเหลือกินเหลือเก็บโดยใช้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองจะเดินทางไปทิศหนตำบลใดในทิศทั้งสี่ก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาอีกทั้งขอให้ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ยากไม่จนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดในวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าหรือ 10 นาฬิกาโดยประมาณทางวัดก็จะจัดทำพิธีทอดผ้าไตรบางสกุลและทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชนทุกท่านทุกคนที่ท่านได้เขียนชื่อลงในกระดาษในวันนี้ในวันที่ 15 ทางวัดเมื่อทำพิธีเสร็จก็จะนำกระดาษนี้ทั้งหมดประชุมเพลิงพร้อมกันก็ขอให้ทุกดวงจิตวิญญาณหากทุกดวงจิตวิญญาณนั้นมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งไปหากมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์และขอให้ไปสู่สวงสวรรค์วิมานชั้นฟ้าด้วยทุกดวงจิตวิญญาณด้วยเถิดสาธุใครที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็ยังรับได้อยู่นะคุณโยมนะตอนนี้ขึ้นมารับเลยยังไม่ได้รับเลยขึ้นมารับได้เลยรับน้ำมนต์ก็ได้นะน้ำมนต์ก็รับได้นะมารับก่อนนะคุณโยมก่อนที่จะกลับบ้านแล้วก็อย่าลืมไปก่อเจดีย์ทรายกันนะโยมนะมารับน้ำมนต์ก่อนพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิสาธุโยอาหังวันทามิสัพพโสมีผ้าสีแดงให้โยมได้บูชาด้วยนะผ้านำโชคไปผูกกับต้นมหาโชคตรงต้นที่ก่อเจดีย์ทรายนะโยมนะถ้าโยมเห็นผ้าสีแดงผูกสบายให้ผูกสะบัดอยู่ตรงนั้นนะญาติโยมก็สามารถไปบูชาได้นะเจดีย์ทรายก็ไปร่วมกันเติมทรายให้เต็มนะโยมทรายที่โยมก่อวันนี้จะเป็นการสร้างฐานองค์พระพุทธเมตตาที่มีเสาทั้งหมด201ต้นมีความกว้างทั้งหมด60 คูณ 60 เมตรทั้งหมด3ชั้นด้วยกันอยู่กลางเขาม่อนพญานาคนะคุณโยมนะโยมมองขึ้นไปโยมเห็นหัวใจนั่นเป็นหัวใจองค์พระประธานองค์พระใหญ่นะครับถ้าโยมทำเจดีย์ทรายวันนี้ทรายของโยม1 ถัง 1 คุ2 คุของโยมที่โยมร่วมทำบุญก็จะเป็นทรายในการก่อสร้างฐานองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิเมตตาประชาไทยร่วมใจราชภักดีซึ่งเป็นพระใหญ่หน้าตัก38 เมตรสูง45 เมตรด้วยกันหัวใจได้หล่อไปแล้วเมื่อวันที่ 6 เมษายนปีพุทธศักราช 2568 ปีที่แล้วมาปีนี้พระอาจารย์พระครูไทยนั้นได้หล่อส่วนพระเกศส่วนที่สูงที่สุดนั่นก็คือดอกบัวตูมที่อยู่บนเศียรของท่านนะ
หล่อไปแล้วเมื่อวันที่ 5 เมษายนนะส่วนวันที่ 4 ที่ผ่านมาได้หล่อองค์ต้นแบบองค์จำลองขององค์พระพุทธมหาจักรพรรดิเมตตาประชาไทยรวมใจราชภักดีนะเอาเจริญพรญาติโยมที่เพิ่งมาถึงยังไม่ได้รับของที่ระลึกก็ขึ้นมารับกันได้นะคุณโยมมารับของก่อนแล้วค่อยไปเขียนก็ได้นะรับน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยลงไปเขียนเราต้องพับต้นพระป่าก็สามารถร่วมกันปักได้นะคุณโยมนะเอาขึ้นมารับของก่อนแล้วค่อยลงไปเขียนรายชื่อของเราและชื่อบรรพบุรุษของเราเพื่อให้ทางวัดนั้นจะได้ทำบุญให้ในวันพรุ่งนี้นะมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยกาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีสัมมหาเดรัง
ณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิกานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิปานังวารังวันตังส
สีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสัมโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโย
สัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอา